ยมันเป็นเกมที่มันเหมาะกับเราเพราะเราชอบเล่นเกมที่มันใช้สมองมือสั่นไหมทำอะไรผิดถูกตื่นเต้นแน่นอนครับเพราะรายการที่ผมไปเล่นมันมีอยู่แค่2 คน2 ประเภท1 โปร 2 เศรษฐีเนี่ยแผนนี้เป็นประสบการณ์ที่เราไม่เคยเจอเลยแผนนี้มันใช้จิตวิทยากับเราสูงมากเลยนะถ้าบัฟคุณบัฟไปเลยบัฟแบบ 200% ใช่ครับผมมองว่าอย่างนั้นเราขอยากจริงๆถ้าคุณจะบัฟบางทีเนี่ยค่าใช้จ่ายในเรื่องการช้อปปิ้งเนี่ยสูงกว่าค่าสมัครโป๊กเกอร์อีกไปทีมบางทีเขาหมดเป็นล้านนะครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่เทน่าตากทอล์กนะครับโอ้โหวันนี้ผมได้รับเกียรติในการได้พูดคุยกับโปรโป๊กเกอร์ที่เคยเป็นอันดับ1นะครับ all time Thailand All Time Money ในประเทศไทยมาแล้วปัจจุบันนี้ก็ยังติดท็อป 5 อยู่นะฮะแล้วก็เป็นโปรที่โอ้โหคว้ารางวัลมามากมายเป็นหนึ่งในนักโป๊กเกอร์ที่ผู้คนในวงการโป๊กเกอร์ประเทศไทยให้ความเคารพนับถือนะครับโปรพันเลิศสุคนทชาตินันท์หรือว่าเฮียโจสวัสดีครับสวัสดีครับจริงๆเราอายุเท่ากันแต่ผมอ่อนเดือนนะฮะยังไงผมก็เรียกเฮียแล้วกันนะได้ครับขอบคุณมากครับแล้วก็เฮียก็เรียกผมป๋าด้วยนะฮะเรียกตามชื่อวงการโอเคได้ครับโอ้โหตำแหน่งที่เฮียจั๊วเคยได้รับมานี่มากมายผมลองไล่ดูนะครับเอาเท่าที่ทีมงานสรุปมาให้นะครับแชมป์ไฮโรลเลอร์ในเอเชียแปซิฟิกโป๊กเกอร์ทัวร์ที่มาเก๊าปี 2015 ซึ่งเป็นรายการที่ค่าสมัคร1 ล้านบาทโอ้โหตัดสินใจได้แน่วแน่มากนะครับสมัครรายการ1 ล้านเดี๋ยวเราจะไปถามกันอย่างละเอียดอีกทีWSOP ฟุตบอลโลกของวงการโป๊กเกอร์เฮียก็เข้า ITM ในรายการอย่างเมนอีเวนต์มาแล้วผมเพิ่งไปประสบการณ์ได้รับประสบการณ์มาไม่ติดเลยสักรางวัลเดียวนะฮะนอกจากนั้นอันนั้นเป็นเหตุการณ์ในปี 2016 นะครับและล่าสุดปี 2024 ปีนี้นี่เองนะครับก็ไปคว้าอันดับที่ 5 ในรายการ Single Day High Roller และอันดับที่ 14 ใน APT Jeju Main Event ที่เกาหลีอีกด้วยนะครับซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าเล่นมานานแล้วก็ยังคงได้รางวัลแบบสม่ำเสมอครับวันนี้คงจะคุยกับเฮียจั๊วทั้งในมุมของความสำเร็จในเรื่องโป๊กเกอร์แล้วก็ความสำเร็จในเรื่องทางธุรกิจด้วยนะครับเริ่มจากอย่างนี้เลยก็แล้วกันฮะปัจจุบันนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับทำธุรกิจอะไรอยู่บ้างอาชีพหลักคืออะไรในแต่ละวันทำอะไรครับปัจจุบันเนี้ยผมทำอสังหาคือตอนนี้เรามีอพาร์ตเมนต์อยู่ที่มหาลัยหอการค้าแล้วก็มีสนามบอลให้ลูกดูแลซึ่งเป็นที่ดินของเราเองอยู่ในสุขุมวิท101เป็นสนามฟุตบอลให้ไปเช่าเตะกันอย่างนี้ใช่ครับใช่แล้วลูกสาวก็เป็นคนดูแลชื่ออะไรฮะเผื่อมีใครไปใช้บริการ101ฟุตบอลคลับก็คือชื่อซอยเลยสุขุมวิท101ครับแล้วก็ว่าจะทำรีสอร์ทที่หาดใหญ่เพราะมันมีที่แปลงหนึ่งเหลือไว้18 ไร่อยู่ในเมืองซึ่งตอนนั้นเราจะทำโครงการบ้านแล้วเราก็ใกล้ๆช่วงโควิดแล้วตอนนั้นผมทำโครงการคอนโดหลายอันแล้วเราใช้เงินสดมันก็เลยติดที่แบบมันติดโครงการนู้นยังไม่จบเราก็จะเริ่มโครงการใหม่ก็เลยเบรกไว้ก่อนเพราะตอนนั้นผลกำไรมันน้อยด้วยผมก็เลยคิดว่าเรายุติไว้ก่อนดีกว่าก็เลยเก็บที่ดินไว้มันไม่ได้เสียหายอะไรซึ่งเราก็ไม่ได้ติดหนี้แบงก์มันซื้อเงินสดเกือบทั้งหมดครับก็เลยตอนนี้ก็ช่วงเวลานี้ก็เลยมีเวลาเล่นโป๊กเกอร์เพราะลูกเรียนจบแล้วก็ให้เขาดูแลกิจการเราก็2 คนตายายก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยเปื่อยพักผ่อนบ้างกลับมาแข่งโป๊กเกอร์บ้างเป็นช่วงเกษียณสำราญใช่ครับใช่สามารถเรียกว่าเกษียณได้ยังใช่ครับเรียกว่าเกษียณได้แล้วครับยกภาระหน้าที่ให้กับลูกเขาดูแลใช่ลูกสาวดูแลครับแล้วเฮียจั๊วเริ่มต้นเล่นโป๊กเกอร์ยังไงฮะอะไรคือจุดเริ่มต้นในวงการโป๊กเกอร์จริงๆจุดเริ่มต้นของผมเนี่ยมันมาจากพื้นฐานชีวิตเราเป็นคนชอบเล่นไพ่อยู่แล้วตั้งแต่วัยเด็กผมว่าบ้านเราคล้ายๆกันแล้วเราด้วยความที่แบบไม่ว่าจะพ่อหรืออาม่าเขาก็เล่นให้เราเห็นได้อะไรผมถามเลยแล้วกันครับอย่างผมเนี่ยผมโตมากับวงกบดำกบแดงฮะบ้านผมเนี่ยสายแบบไทยๆฮะก็เล่นกบดำกบแดงกันทุกเรียกว่างานเทศกาลอะไรก็ตามทีผมนอนตักหนุนตักคุณแม่ฮะแล้วก็ได้ยินเสียงเข้าใจกติกามาตั้งแต่เด็กเลยบ้านเฮียจั๊วนี่บ้านคนจีนนี่เล่นอะไรไพ่นกกระจอกวะฮะพ่อผมเขาจะเล่นเรียกว่าเล่น4 สีไพ่4 สีเป็นยังไงครับเป็นไพ่4 สีก็จะมีทั้งหมด4 สีใช่ครับใช่ผมเคยเห็นเราก็แถวบ้านเล่นใช่แล้วพอวันว่างๆอาม่าเขาตกงานหรือว่าอาม่าเขาทำงานเสร็จแล้วก็เขาจะเรียกหลานว่าจั๊วมานี่เลย
มาเล่นไพ่กามาหน่อย อ๋อ นะก็เลยแบบแล้วก็ดูพ่อเล่นแล้วเราก็คือเราเป็นคนโตที่เยาวราช โดยพื้นฐานของเยาวราชเนี่ยมันเป็นคนจีนที่แบบชอบเสี่ยงดวงมากกว่า เราก็เลยโตกับแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กจนโต เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมแบบกระซิบคุณผู้ชมก่อนนะฮะอันนี้ไม่สนับสนุนให้ทำตามนะฮะการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี อันนี้เราเล่าเรื่องของคุณปู่คุณย่าของเราเป็นความบันเทิงส่วนบุคคล แต่ก่อนไม่มีคาราโอเกะฮะดังนั้นเนี่ยเขาเล่นไพ่กันฮะ ใช่ครับใช่ ปัจจุบันนี้มีคาราโอเกะแล้วท่านก็เลย ร้องเพลงก่อนแล้วค่อยไปเล่นไพ่ ครับก็ประมาณนั้นแล้วพอเรามาเริ่มพอเราก็หาตัวเองวันหนึ่งเรามาเจอใน Facebook ว่าเฮ้ยเขามีเล่นโป๊กเกอร์มารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเกมที่มันเหมาะกับเราเพราะเราชอบเล่นเกมที่มันใช้สมองผมก็เลยลองเข้าไปเล่นใน Facebook เริ่มแรกจากเล่นใน Facebook ก็คือเป็นแอปใช่ไหมฮะใช่ครับใช่แต่เล่นไม่มีการพนันนะครับก็คือเล่น ใช้แต้มใช่ครับใช่ใช่ใช่ผมว่าเราเริ่มคล้ายๆกันแหละผมก็ดูเหมือนจะเล่นใน Facebook นี่แหละฮะตอนนั้นที่เราเริ่มเล่นนั้นยังไม่เป็นที่แพร่หลายเหมือนปัจจุบันครับสำหรับคนที่ต้องบอกว่ามีพื้นฐานมาจากการเล่นไพ่ในแบบที่มันเป็นเกมการพนันนะครับเมื่อมาเจอโป๊กเกอร์เห็นความแตกต่างไหมครับเพราะว่าหลายคนยังคงคุยกันเรื่องนี้โป๊กเกอร์มันเป็นการพนันหรือเปล่าจริงๆมันมองได้2รูปแบบถ้าเล่นทัวร์ผมมองว่าเป็นกีฬามากกว่าเป็นแค่อุปกรณ์การใช้เล่นมันแตกต่างกับการเล่นลูกบอลหรือจากการเล่นกอล์ฟแค่อุปกรณ์การเล่นไม่เหมือนกันแค่นั้นเองแต่สุดท้ายแล้วมันเป็นการใช้สมองเหมือนเราเดินหมากรุกก็ต้องใช้สมองเหมือนกันเปลี่ยนจากหมากรุกมาเป็นไพ่แค่นั้นเองอุปกรณ์การเล่นมันแตกต่างกันไปแค่นั้นเองครับดังนั้นเนี่ยก็อยู่ในหมวดกีฬาน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่าถ้ายิ่งไปแข่งทัวร์นาเมนต์นี่ชัดเจนมากใช่ครับใช่ใช่ใช่เพราะหลายคนทุกวันนี้เพื่อนๆยังถามผมอยู่เลยเวลาเห็นผมไปแข่งทัวร์นาเมนต์ว่าไอ้ชิปที่อยู่ข้างหน้าเรามันเป็นเงินใช่ไหมบอกมันคือแต้มชิปที่ไปแลกเป็นเงินไม่ได้เลยเราต้องทำให้เรามีแต้มเยอะที่สุดแล้วเราถึงจะไปได้รางวัลใช่ใช่ใช่แล้วเข้าสู่การแข่งขันโป๊กเกอร์จริงจังเลยเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ถ้าครั้งแรกจริงๆเริ่มเล่นจริงๆก็คงไปเล่นมาเก๊าปี14โอเคครับนั่นคือครั้งแรกที่ไปแข่งทัวร์นาเมนต์เป็นจริงจังเลยทำไมไปเริ่มที่มาเก๊าครับผมว่ามันใกล้ที่สุดแล้วมันบินใกล้แล้วก็ห้องพักอะไรการเดินทางก็สะดวกครับเป็นยังไงบ้างครับประสบการณ์การไปแข่งครั้งแรกมันต่างจากเราเล่นในแอปที่เราแข่งกับคนที่ไม่เคยเห็นหน้าต่างกันเยอะเลยครับครั้งแรกที่ไปแข่งเนี่ยมันรู้สึกว่าเราไปเนี่ยแล้วทัวร์นาเมนต์ที่เราเล่นเนี่ยมันเป็นไฮโรลเลอร์ค่าสมัคร1 ล้านบาทเหมือนกันไอ้ที่ว่าได้รางวัลจากไอ้ทัวร์นาเมนต์เนี่ยคือครั้งแรกที่ไปลงแข่งเลยครับ1 ล้านครับค่าสมัคร1 ล้านผมถามนิดนึงฮะคือเราแข่งทัวร์นาเมนต์ครั้งแรกแล้วสมัครที่ค่าสมัคร1 ล้านเลยเนี่ยเราไม่หวั่นไหวบ้างเลยเหรอครับคือช่วงหนึ่งที่เรายังมีรายได้จากการทำธุรกิจผมว่ามันก็อาจจะก็คือเราแอฟฟอร์ดแล้วกันเราสามารถที่จะแอฟฟอร์ดได้ใช่ครับครับถ้าเอาเงินเก็บมาเล่นคงไม่ไหวมันก็เป็นเงินส่วนหนึ่งแล้วแบ่งเราซื้อความสุขแล้วก็ไปเล่นครั้งแรกเลยครับได้ที่9ครับได้เรียกว่าได้อินมันนี่เพราะว่าที่10ได้อินมันนี่เราตกที่9เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ไปเล่นทัวร์นาเมนต์ระดับต่างประเทศคือ ITM ตั้งแต่อันดับ10เราได้ที่9ใช่ครับแปลว่าก็คือได้รางวัลมากกว่าใช่ครับได้มา3 ล้านกว่าบาทถ้าผมจำไม่ผิดความรู้สึกในการลงสนามใหญ่ครั้งแรกเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับมือสั่นไหมทำอะไรผิดถูกบ้างไหมแน่นอนครับเพราะรายการที่ผมไปเล่นมันมีอยู่แค่2 คน2 ประเภท1 โปร 2 เศรษฐีโอเคเพราะว่าค่าสมัครมันแพงใช่ครับแล้วก็โปรน่าจะประมาณ 95%ที่เหลือจะเป็นเศรษฐี 5% ซึ่งเราเนี่ยไม่อยู่ในหมวดโปรแน่ๆนะตอนนั้นเศรษฐีก็ไม่ใช่ด้วยครับบังเอิญเราเตรียมเงินไปสมัครเท่านี้ใช่ครับใช่ใช่แล้วเป็นยังไงบ้างฮะก็รู้สึกดีใจครับที่เราได้เงินรางวัลกลับมาเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ไปแข่งแบบเป็นทัวร์นาเมนต์ของต่างประเทศแข่งครั้งแรกแล้วได้รางวัลเลย ITM เลยเนี่ยมันส่งผลให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้นไหมว่าโอ้โหคราวนี้ฉันจะลงแข่งบ่อยขึ้นจริงๆแล้วผมไม่ได้มั่นใจตอนนั้นเรียกว่าเอางูปลาไปเล่นดีกว่าครับแต่ว่ามันมีความโชคดีกลับมามากกว่านั่นตั้งของปีแรกนะครับแล้วก็ผมก็ไม่เคยแข่งอีกเลยอ๋อเหรอฮะไม่เคยแข่งเลยครับกลับมาก็ไม่แข่งเลยทำไมอะครับโอ้โหเป็นผมนี่ผมใส่ยับเลยนะฮะนั่นนี่ครับผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรผมกลับมาผมไม่เล่นเลยครับก็หยุดเล่นเลยจนอีกปีนึงค่อยไปแข่งใหม่อ๋อก็คือเว้นไปปีนึงใช่ครับ
มีวิธีการคราวนี้พอเราได้ประสบการณ์แล้วเราได้รางวัลเราได้ลงสนามจริงแล้ว เรากลับมาปรับปรุงพัฒนาการเล่นไหมฝึกฝนไหมเราอ่านตำราไหมตำรานี่ผมอ่านน้อยมากแต่ผมเรื่องฝึกฝนเนี่ยอาจจะเยอะหน่อย กลับมารู้สึกว่าเราเล่นยังอ่อนไปค่อนข้างเยอะมากปีที่เข้าไปเล่นได้เงินรางวัลเนี่ยผมว่ามันเรียกว่าฟุกมากกว่าฝีมือส่วนน้อยมากกว่าคืออ่านอะไรไม่ออกเลยคือเล่นตามไพ่อย่างเดียวคือไพ่เราขึ้นมาดีใช่ครับใช่ครับประมาณนั้นครับแล้วฝึกฝนยังไงฮะถ้างั้นถ้าอ่านตำราน้อยผมก็จริงๆผมว่าใช้ประสบการณ์เป็นหลักมากกว่าเวลาเราเล่นเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์แต่ละนิดแต่ละหน่อยว่าแฮนด์นี้เขาเล่นยังไงแฮนด์นี้เขาต้องเล่นแบบไหนผมว่าประสบการณ์มันสำคัญกว่าการอ่านหนังสือเพราะมันจำแม่นกว่าอันนี้คือเรียนรู้ด้วยตัวเองใช่ครับใช่มีนักโป๊กเกอร์คนไหนเป็นไอดอลมาถึงยุคนั้นนะฮะยุคที่เริ่มหัดเล่นแบบนั้นตอนนั้นผมยังไม่มีไอดอลสักคนเลยเพราะเราเพิ่งเข้ามาวงการตอนนั้นเราไม่ค่อยมีสื่อโซเชียลสักเท่าไหร่แล้วเราไม่ค่อยติดตามเราก็ไม่รู้หรอกว่าใครใช่ครับใช่ครับได้ดูพวกถ่ายทอดสดหรือคลิปการแข่งขันในท่านยังไม่ได้ดูแต่ว่ามาดู YouTube เนี่ยตอนที่เริ่มจะมาแข่งปี15เนี่ยเริ่มจะมาดูแล้วก่อนจะแข่งประมาณสัก 3-4 เดือนเริ่มมาดูโปรเขาเล่นกันยังไงนั่นนะครับก่อนหน้านั้นไม่เคยดูเลยครับครับช่วงที่ขึ้นอันดับ1 all time money list นี่คือช่วงปีไหนครับน่าจะประมาณหลังจากที่ไปแข่งได้แชมป์ปี15เนี่ยครับแล้วก็แข่งอีก 2-3 รายการก็น่าจะขึ้นอันดับ1โอเคครับส่วนหนึ่งมันเกิดขึ้นจากอะไรครับเพราะว่าเรียนรู้ก็ใช้วิธีเรียนรู้ด้วยตัวเองไอดอลก็ไม่ได้ชัดเจนว่ามันเกิดมันมีจุดเปลี่ยนอะไรที่ทำให้เราไปคว้ารางวัลมามากมายจนขึ้นอันดับ1อย่างนั้นจริงๆจุดเปลี่ยนเนี่ยมันมาจากความตั้งใจมากกว่านะผมว่าเพราะว่าเราก่อนที่ไปแข่งปี15เนี่ยรายการอีกปีนึงรายการเดียวกันเลยครับแต่แค่คนละปีผมคิดว่าตอนนั้นน่ะเรายังเล่นไม่ดีพอและเราก็ไม่อยากเอาเงินตัวเองไปสมัครเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราบอกตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเราอยากไปแข่งจริงอ่ะมันต้องไปเล่นแคสเกมหาเงินมาสมัครเราก็ไปตระเวนเล่นแคสเกมจนได้เงินรางวัลมาได้เงินเล่นมาประมาณ2 ล้านกว่าเพื่อจะเอาเงินเนี้ยไปเป็นค่าสมัครนั่นแหละครับเป็นแบงก์โรลของเราใช่ครับตอนนั้นคือตั้งเป้าไว้ว่าจะสะสมให้มีแบงก์โรลพอที่จะไปสมัครได้เยอะๆใช่ครับก็คืออย่างน้อยล้านนึงอ่ะเพราะว่ารายการนี้คือค่าสมัครประมาณ1 ล้านหรือ1 ล้านบาทนั่นนะครับอันนี้ก็คืออันนี้สำหรับคุณผู้ชมน่าสนใจนะฮะคือว่ามันไม่ใช่ว่าเรามีตังค์แล้วเราก็เอาเงินส่วนที่เมื่อกี้เฮียจัวใช้คำว่าไม่เอาเงินเก็บไปเล่นใช่ครับใช่คือเราก็ต้องสร้างแบงก์โรลขึ้นมาใช่ครับเพื่อที่จะได้ก็คือถ้าแบงก์โรลยังน้อยก็ต้องไปสมัครอีเวนต์เล็กๆอย่างผมเนี่ยผมไม่เคยสมัครอีเวนต์แบบหลักแสนเลยผมสมัครอีเวนต์หลักหมื่นเป็นหลักเพราะว่าก็เป็นไปตามแบงก์โรลของเราเป็นไปตามฝีมือของเราที่เราประเมินเอาไว้ว่าจะไปแข่งในระดับที่เราไหวอย่างสไตล์การเล่นล่ะครับอย่างเฮียจัวนี่เป็นแนว old school หรือว่าเป็นแบบผมเล่นแบบแนว old school ล้วนๆเลยครับเพราะเราไม่เคยศึกษาอะไรเลยแบบเราเล่นตามประสบการณ์มากกว่าคือเวลาพูดว่า old school เนี่ยสำหรับนักโป๊กเกอร์รุ่นใหม่ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็น modern poker กันหมดนะฮะก็คือจะศึกษาตัวเลขสถิติ GTO อะไรก็ตามทีคือสำหรับคนที่เล่นในแบบ GTO เนี่ยเขายังมีหลักยึดชัดเจนเช่นโอ้โหให้ขึ้นมาอย่างนี้มีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ควรหมอบควรเบทควรเรสอะไรก็ว่ากันไปแล้ว old school เนี่ยเขาดูตรงไหนครับเขาวัดจากอะไรฮะผมเล่นด้วยสัญชาตญาณ1 2ผมจะดูวิธีการเล่นของคู่ต่อสู้ในแต่ละคนว่าเขาเล่นยังไงนิสัยคนเล่นแต่ละคนไม่เหมือนกันผมจะต้องดูไพ่ที่เขาหงายมาก่อนว่าเขาเล่นยังไงผมถึงจะอ่านเขาว่าอ๋อคนนี้เขาเล่นแบบนี้แล้วเราเล่นด้วยประสบการณ์มากกว่าแปลว่าเราต้องเป็นคนช่างสังเกตช่างจดจำใช่ครับเพราะเวลาผมไปแข่งเนี่ยผมจะไม่เอาโทรศัพท์มาเล่นบนโต๊ะเลยผมจะดูวิธีการเล่นของแต่ละคนมันต้องไปศึกษากันเบื้องต้นเพราะทุกคนเล่นไม่เหมือนกันจริงครับแล้วนิสัยคนเล่นแบบนี้ก็จะติดนิสัยเล่นแบบนี้โอเคครับพอจะบอกเป็นตัวอย่างได้ไหมฮะว่าสิ่งที่เฮียจัวสังเกตบนโต๊ะเนี่ยกับนักเล่นคนอื่นเนี่ยสิ่งที่สังเกตคือสังเกตอะไรเขาบ้างครับวิธีเบสวิธีคอหมายถึงว่าปริมาณชิปที่เบสอย่างนี้ครับผมจะดูว่าสมมติว่าผมเจอคนอินเดียคนหนึ่งผมเจอเข้ามาหลายทัวร์นาเมนต์มากแล้วผมรู้สึกว่าคนอินเดียคนเนี้ย
เขาขอไพ่ทุกรูปแบบ ขอแค่มีมีมีคู่ก็พอ โอเค แล้วผมจับวิธีทางการเล่นเขาได้ มีอยู่แฮนด์หนึ่งเปิดมาฟอบมาผมติดนัดสเตทแล้ว โอเค เขามีแค่คู่10แต่ว่าตัวคีบก็คือเรียกว่า1อ่า เขาคอผมออกอินเลยครับ โอเคผมมั่นใจว่ายังไงเขาก็ขอ ใช่ครับ โอเค นี่ก็คือวิธีการเล่นแบบคร่าวๆให้ฟังว่าเราจะดูวิธีการเล่น หรือว่าคนไหนที่ขยันบัฟเราก็ต้องปล่อยเขาบัฟจนถึงสุดแล้วก็ แล้วเราค่อยขอ ใช่ครับ เพราะวิธีการเล่นแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน นี่คือนิสัยที่ผมเอาใช้แบบนี้วิธีโอสคูล ฮะ ครับ บางคนเขาจะมีทริคว่าดูเรื่องของกิริยาอาการ ครับ เมื่อกี้ที่เฮียจัวพูดมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องข วิ อง ธี กา การ รดู strategy ของแต่ ใช่ ละ ครั ค บ น ใช่ แล้วเรื่องกิริยาอาการล่ะครับ เช่นขยับมือแบบนี้ตามองแบบนี้มันดูออกเลยไหมฮะ อ๋อผมไม่เคยดูแบบนี้ด้วยซ้ำผมไม่ได้สังเกตผมจะดู อัน วิธี นี้ การ หลายคน มกก เนี่ย ว่ ชอบถามผม โดยเฉพาะคนที่ไม่เคยเล่นก็จะบอกว่ามันจริงไหมว่าแบบมันต้องทำโป๊กเกอร์เฟสตลอดอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมว่ามันมีส่วนนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็มีแต่ว่าเราไม่ได้บอกว่าตรงไหนดีกว่า โอเค ว่ามันก็จะมีแต่บางทีเราก็เอามุมเนี่ยมาหลอกเขาก็มีบ้าง ทำให้เขาเชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเช่นกอดอกแปลว่าไพ่เราดี อะไรประมาณ ถ้า นั้น เมื่อไหร่ที่ไพ่เราไม่ดีแล้วเรา จะทำไพ่อีกแบบหนึ่ง เราก็จะทำท่านี้ ใช่ครับ เพื่อ ใช่ ห้เขา ใช่ เชื่อ ใช่ อะไรแบบนี้ ใช่ครับ แต่ว่าก็อาจจะใช้ไม่ได้กับทุกคน ใช่ครับ ระดับโปรเขาคง ใช่ครับ หมดใช่ไหม ใช่ครับผมว่าอย่างนั้นนะครับ หรือบางทีโปรอาจจะทำหลอกเราก็เป็นไปได้ว่าเราเคยใช้ท่านี้เราไพ่ไม่ดี แต่ตอนนี้เราใช้ท่านี้ไพ่อาจจะดีก็ได้ การเป็นนักโป๊กเกอร์แบบโอ d สกูลนะครับสำหรับเฮียจัวแล้วศึกษาเรื่อง GTO ไหมหรือไม่สนใจเลย ผมดูแค่คร่าวๆเฉยๆครับ แต่ว่าไม่ได้ศึกษาเป็นจริงเป็นจัง แค่รู้สึกว่าไพ่แบบนี้ต้องคอไพ่แบบนี้ต้องเลสแต่ว่าผมแค่ดูผ่านๆเฉยๆแต่ไม่ได้ศึกษาเจาะลึกลงไปผมว่าในทัวร์นาเมนต์จริงๆ มันไม่ได้ใช้ได้กับทุกคน ครับ ผมว่าแค่เอามามิกผมว่าโอเค แต่ถ้าไปยืนแบบตาม GTO เลย ผมมองว่าเขาอ่านเราออก ผมมองว่าอย่างนั้นมาก คือก ว่า ทุกคนก็เรียนรู้ได้ GTO ใช่ครับ แต่วิธีการเล่นแต่ละคนน่ะมันต้องไปเรียนรู้บนสนามแข่งขันครับ คราวนี้การเป็น old school แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่คัดไพ่ลงไปเล่นใช่ไหมฮะ เพราะ GTO เนี่ยเขาจะคัดไพ่ค่อนข้างชัดเจน ครับ ว่าอะไรเล่นอะไรไม่เล่น จริงๆถามผมคัดไพ่ไหมผมก็คัดไพ่ลงไปเล่นนะครับ ผมจะมีแท็กติกอยู่อย่างหนึ่งเวลาเล่นทัวร์นาเมนต์น่ะ ครับ ผมจะไม่เล่นไพ่ตามเขา ผมจะเล่นไพ่ที่นำเขาในความรู้สึกผมนะครับ ครับ ถามว่าเวลาเล่นไพ่นำเขายังไงคือ ถ้าเขาไม่รีเลทมาแรงๆผมส่วนใหญ่ผมจะหมอบมากกว่า ผมจะไม่คอแบบไม่คอด้วยไพ่แบบที่เล็กกว่าเขา โอเค อันนี้เป็นวิธีการเล่นของหมา ผม ยถึงว่าเราคาดเดาว่าไพ่เราน่าจะให ใช่ ญ่ ค ก รับ ว่าเขา ใช่ครับ เราถึงจะเล่น ใช่ครับ เราบอร์ดเป็นเอ12เรามีแค่คู่10เราก็จะไม่ทราบ คือ มากเลย คือ นี่ย ผมเล่นตั้งแต่ผีฟอบเลย อืม คือผมระวังเล่นผีฟอบเลย โอเค ผมว่ามันเล่นแล้วมันระยะยาวโอกาสที่จะอินมันนี่มันมีมากกว่า หมายความว่าโอ้โหคู่ต่อสู้ทรีเบสมาเบอร์นี้เนี่ยถ้าเราไม่พรีเมียมจริงอย่าคอไป ใช่ครับ ดีกว่า หรืออาจจะแค่คอแล้วก็ดูแอคชั่นเฉยๆให้ผมมีคู่แหม่มคู่คิงบางทีผมก็ไม่รีเลทกลับนะครับผมจะดูแอคชั่นเลยเอาจะดูแอคชั่นเฉยๆหลายๆครั้งที่ไพ่เราติดโดยที่เขาตายไม่รู้ตัวก็มีบ่อยครับ อืม นั่นแหละค โอ รับ เคนี่คือวิธีคิดแบบโอ d ส o ู l ซึ่ง ครับ ผมว่าประสบการณ์มีส่วนสำคัญมากนะ ผมว่าก็ กว่าจะ ไม่ กว่าจะ ครับ ตกตะกอนออกมาเป็น ใช่ครับ เป็นมุมมองแบบนี้นะครับแล้วในเรื่องการตัดสินใจเลือกเล่นเวลาไปทัวร์นาเมนต์นะฮะว่าอันไหนควรจะไปลงไฮโรลเลอร์อันไหนควรจะไปเมนอีเวนต์หรือรายการพิเศษบางอย่า ครั ง บ คือช่วงต้นๆที่ผมมาแข่งเนี่ยผมเล่นแต่ไฮโรลเลอร์อย่างเดียวเลย ผมไม่เล่นเมนอีเวนต์ด้วยซ้ำครับ ทำไมครับ คือผมว่าเล่นไฮโรลเลอร์เนี่ย อืม หนึ่งมันใช้เวลาน้อยกว่า อืม มัน2 วัน 3 วัน ครับ จบอีเวนต์แล้ว ครับ ถ้าไปเล่นเมมที่ต้องใช้ 4-5 วัน ซึ่งผมว่าด้วยวัยของเราเองเนี่ย ครับ การพักผ่อนมันไม่ดีพอ อืม เวลาผมเล่นกลับมาเนี่ย เวลาพักผ่อนผมรู้สึกว่ามันยัง alert อยู่ ครับ แล้วตอนเช้าต้องตื่นเวลานี้มันทำให้เรานอนไม่หลับ อืม ผมว่าอดทนได้สัก2-3 วันเนี่ยกำลังสวย อืม นั่นนะตอนนั้นนะครับ ครับ ผมมองว่าตอนนั้นผมเล่นแต่ไฮโรลเลอร์อย่างเดียวเมนอีเวนต์แทบจะเล่นน้อยเลยไม่แทบจะไม่เล่นด้วยซ้ อืม ำครับ แล้วอย่างเวลาไปอยู่บนโต๊ะ
แล้วเรารู้ว่าโอ้โหคู่แข่งร่วมโต๊ะเราเนี่ยคนนี้โปรแน่นอน อย่างที่มาเก๊ารายการเมื่อปี15ที่ได้รางวัล22 ล้านเนี่ยก็เคยนั่งร่วมโต๊ะกับโปรระดับโลกมาแล้วด้วยผมว่า 95% เลยครับ ที่นั่งอยู่เนี่ยมีแต่โปรนะใช่ครับมีครบทุกคนใน YouTube เลยครับแทบจะ มีครบทุกคนใน YouTube เลยใช่ครับแทบจะถ้าเตะบอลก็เหมือนเจอหมดทั้งเมสซี่ทั้งโรนัลโดใช่ครับใช่ประมาณนั้นเลยครับมันทำให้เราต้องเปลี่ยนวิธีเล่นไหมครับผมก็เล่นในสไตล์ผมนะครับผมก็ไม่ได้เปลี่ยนวิธีเล่นผมแค่รอบคอบขึ้นรัดกุมขึ้นมันจะเริ่มตั้งแต่วิธีการคอวิธีการเบสวิธีการโฟผมว่ามันต้องครบเครื่องทุกอย่างเลยเราสามารถเบสพร้อมที่จะโฟได้เลยถ้าคุณรีเลย์กลับมาแล้วเราสึกว่ามันไม่ปลอดภัยจริงๆโฟไปเลยไม่ต้องเสียดายคือผมรักษาสแต็กไว้จนถึงวันที่เราแฮนด์ที่เราพรีเมียมจริงๆครับเวลาที่เล่นกับโปรอย่างเงี้ยฮะเขาใช้คำว่าอะไรดีเขาเก่งจริงไหมฮะคือรู้สึกได้เลยไหมว่าเขาเก่งตอนที่อยู่บนโต๊ะนะผมรู้สึกว่าเขาอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับผมว่าเขาอาจจะไม่ได้เก่งกับเขาเก่งกว่าเรานั่นแหละแต่ว่าผมรู้สึกไม่ได้กลัวเขาแม้แต่นิดเดียวเลยผมคิดว่าก็เป็นคนที่เล่นโป๊กเกอร์ด้วยกันมองในระดับเดียวกันแค่นั้นเองมากกว่าครับผมไม่รู้สึกกลัวว่าคนนี้น่ากลัวคนนั้นน่ากลัวผมกับรู้สึกเฉยๆมากกว่าครับแปลว่า mindset สำคัญเหมือนกันส่วนหนึ่งต้องเข้าไปด้วยความมั่นใจในสไตล์ของเราในระดับหนึ่งมิฉะนั้นแล้วมันจะแบบเหมือนแบบโหเราเป็นกองหลังแล้วโรนัลโดเลี้ยงกุ้งมาที่เราเนี่ยถ้าเรามัวแต่กลัวก็ประมาณนั้นครับผมไม่ตกใจเลยนะครับเล่นทุกแฮนด์ผมมีสติในการเล่นทุกแฮนด์เลยตอนที่ได้แชมป์เนี่ยทุกแฮนด์ผมตั้งใจเล่นทุกแฮนด์เลยแต่มันก็จะมีแฮนด์ที่เราเล่นผิดพลาดบ้างแต่ว่ามันก็ทำให้เราเป็นความโชคดีของความผิดพลาดมากกว่าเดี๋ยวค่อยมาเล่าต่อว่าทำไมถึงเป็นแฮนด์นี้ครับมีโปรชื่อดังที่แบบชื่อมานี่ทุกคนรู้จักที่เคยร่วมโต๊ะกับเฮียโจมีใครบ้างที่จำได้ก็มีไอแซคมีฟิลดอสแล้วมีเดวิดปีเตอร์มีหลายคนมากแต่ผมจำชื่อไม่ได้หมดอันนี้คือคร่าวๆครับหมดแล้วก็มีสตีฟผมไม่แน่ใจนามสกุลอะไรแล้วก็จะมีไซเดลคือตอนนั้นแทบล้วนๆเลยคือโปรล้วนๆเลยครับเป็นแบบเหมือนนั่งร่วมโต๊ะกับซูเปอร์สตาร์ใช่ครับใช่เป็นผมก็เคยคิดนะว่าสมมติว่าผมชอบแบบเนเกนูมากอย่างเงี้ยถ้าเกิดวันหนึ่งไปนั่งร่วมโต๊ะกับเนเกนูมาเนี่ยเราจะกล้าบลัฟเนเกนูไหมวะ ผมว่ามันพออยู่บนร่วมโต๊ะผมคิดว่าก็มีค่าเท่ากันใช่ครับใช่ไพ่เหมือนกันกติกาเดียวกันครับใช่เหมือนกันหมดเลยครับใส่ไปที่ผมเล่นก็มีไบรอันเคนนี่มีหลายคนที่เป็นโปรระดับโลกแทบทั้งนั้นเลยเพราะตอนนั้นยังไม่มีไททันผมว่าเกมมาเก๊าเป็นเกมของโป๊กเกอร์สตาร์เขาจัดดีที่สุดแล้วนะตอนนั้นนะครับใช่ครับใช่อย่างเวลาแข่งไฮโรลเลอร์เนี่ยค่าสมัคร1,000,000เนี่ยนะครับคนเข้าแข่งเยอะไหมฮะปี14ผมไปดูสถิติมาคนสมัคร83คนแล้วก็มาปี15ที่ผมได้แชมป์มา63คนเอง81คนมั้งครับนั่นจะ81หรือ83ปี14งั้นผมถามในมุมนี้สมมุติว่าทัวร์นาเมนต์แบบเนี้ยไฮโรลเลอร์เนี่ยคนสมัครน้อยนะฮะก็แปลว่าตัวเลขคนที่จะได้ ITM มันก็จะน้อยตามไปด้วยแต่ว่าคู่แข่งมันก็น้อยสมมติไปเทียบกับค่าสมัครที่ถูกกว่าคนอาจจะสมัครกันหลายร้อยคนที่จะติด ITM ก็เยอะขึ้นแต่คู่แข่งก็เยอะขึ้นด้วยจริงๆแล้วมันแบบไหนน่าแข่งมากกว่ากันถ้านับมุมมองวันนี้นะครับผมมองว่าให้ผมกลับไปเล่นไฮโรลเลอร์ผมไม่อยากเล่นแล้วทำไมอะครับผมว่ามันกว่าจะเข้ามันนี่มันเหนื่อยมากครับเพราะมันเก่งทุกคนอย่างนี้เหรอคือไม่ใช่ผมว่าด้วยจำนวนคนมันได้เงินมันน้อยลงผมว่ามันอย่างถ้าเล่นเมนอีเวนต์เนี่ยผมมองว่าโอกาสที่จะได้เงินมันมีสูงกว่าแค่คุณปรับวิธีคุณเล่นให้ดีพอผมว่าอินมันนี่มันไม่ใช่เรื่องยากในความรู้สึกผมตั้งแต่เล่นวันนี้นะครับผมมองว่าเราเล่นถ้าเล่นแบบเอาชัวร์ผมว่าเมนอีเวนต์น่าสนใจกว่าลงทุนน้อยได้เยอะแค่คุณต้องรอบคอบในการเล่นแค่นั้นเอง
คือสมมติว่าเทียบง่ายๆคือสมมติว่าอีเวนท์ที่คนสมัคร 1,000 คนคุณติด1ใน100คุณก็ ใช่ครับ ITM แล้ว ใช่ คุณไป ครับ แข่งอีเวนท์ที่คนสมัคร80 คน ครับ คุณต้องติด1ใน8 ใช่ครับใช่ คุณถึง ใช่ จะ ITM ผมว่ามันเหนื่อยคือมันลุ้นเหนื่อย มันมีแค่8 คน ใช่ครับ อันนี้ ใช่ มี100 คนถึงแม้ว่าจะต้องมีคนตกรอบไปอีก900 คนก็ ใช่ ตาม ครับ แต่ถ้าในมุมมองผมนะครับป่า ครับ ผมมองว่าตอนเล่นเมนอีเวนต์เนี่ยถึงคนสมัครเป็นพันคนแล้วต้องตก850 คนก็จริง ครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่งเนี่ย ครับ ผมมองว่าเราแค่เล่นในส่วนของเราเนี่ย ที่เหลือเขาก็เล่นตกของเขาไปเอง ซึ่งเราไม่ได้ไปทำอะไร เราไม่ต้องไปเจอกับคน อันนี้จริง คนอีก1,000 กว่าคน ใช่ ซึ่งจริงเราเจอ9 คนเหมือนเดิม ก็จริง แค่เล่นรักษาสแต็กเราแล้วเล่นให้ดีที่สุดบนโต๊ะผมว่าอินมันนี่มันไม่ใช่เรื่องยากในมุมมองผมนะครั ที่ บ ผมเห็นด้วยเลยครับเพราะว่า ครับ ผมเองก็ไม่ใช่คนเล่นเก่งแล้วก็ ครับ หลายครั้งที่ผมอินเดอร์มันนี่ก็เพราะอย่างนี้ยแหละฮะก็อยู่ดีๆก็อ้าวอินเดอร์มันนี่แล้วเหรอ อ่า เราก็ ใช่ ยัง ค ส รับ แต็กแบบกลางๆอยู่เลยแต่ว่าอ๋อเขาค่อยๆตกกันไป ใช่ครับ ทั้งโต๊ะเราก็เฮทั้งโต๊ะเลย ประมาณนั้น อไทำอง ผมว่ามันเล่นง่ายกว่า โอ ครั เค บ ค่าสมัครก็ถูกกว่า ถูกกว่าครับ ตกรอบแล้วรีบายอินได้หลายรอบ ใช่ครับ ยังซื้อไฮโรลเลอร์รอบเดียวไม่ได้เลย ใช่ครับ างที ใช่ใช่ ดังนั้นก็อาจจะเหมาะกับคน ครับ ที่ต้องการเล่นเกมยาว ครับ ๆนะฮะแล้วความเก่งกาจของคนไทยล่ะครับ ไปเจอโปรคนไทยเก่งๆ หรือนักเล่นโป๊กเกอร์คนไทยเก่ง ครับ ๆ ในทัวร์นาเมนต์เหล่านี้บ้างไหมฮะ ล่าสุดก็นั่งกับบุญนัทโต๊ะเดียวกัน เป็นยังไงบ้างครับบุญนัทเก่งจริงไหม ผม ยัง เค ไม่ ย เคย เล่ เล่ น น กั กั บบ บุ บุ ญ ญ นั นั ท ท มาสัก 2-3 ครั้งแล้ว ครั ผ บ มว่าบุญนัทเป็นคนเล่นเก่งจริง ๆ ในความรู้สึกผมนะครับ ครับ แล้วก็น้องน่าจะมีความโชคดีในตัวด้วย คือลำพังเก่งอย่างเดียวมันไปไม่ถึงดวงดาวแน่ เก่ง มันก็จะเป็นช่วงที่แบบเฮ้ยเรามีช่วงรันดีหรือช่วงกุดลักมันต้อง ครับ มี ผมว่าถ้าถามส่วนตัวน้องเก่ง ผมมองว่าน้องเขาเก่งมาก เวลาเราชมว่าคนนี้เก่งคนนี้ไม่เก่งเนี่ยเราชื่นชมในมุมไหน เช่นโปรปุณนัทอย่างเงี้ยความเก่งของโปรปุณนัทคืออะไรฮะ ผมว่าเขาเล่นรอบคอบในระดับหนึ่งแล้วเขาอ่านไพ่ค่อนข้างขาด เขาเบสเขาอ่านใจคู่ต่อสู้ได้ดี ในความรู้สึกผมนะครับ ครับ ว่าแฮนด์ไหนเขาควรเบสเท่าไหร่แล้วน้ำหนักที่เบสคู่ต่อสู้โอกาสคอสูง หรือว่าโอกาสหรือว่าบางครั้งที่เขาบัฟจนคู่ต่อสู้คอยากมาก มันเป็นวิธีการเล่นของแต่ละคน โอเคเข้าใจ ครับ เอ่อความใหญ่ของไซส์ของเบสที่ลง ใช่ ไป ครับ มันทำให้แบบโอ้โหขอไม่ไหว ในส่วนผมอะมองว่าน้ำหนักเบสเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งในการเล่นทัวร์นาเมนต์ หรือจะการเล่นแคชเกมก็แล้วแต่ผมว่าการเบสเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เบสหลอกได้ หรือเบสจริงได้ หรือจะเบสให้เขาหลบก็ได้ จะเบสให้เขาคอก็ได้ ผมว่าน้ำหนักเบสอะเป็นเรื่องสำคัญในเทคนิคการเล่นของผมนะครับ ครับ ซึ่งมีอะไรจะแชร์ได้ไหมฮะว่าวิธีการไซซิ่งของการเบสเนี่ยมัน คือ หลักมันคืออะไร ถ้าจริง ๆ แล้วถ้าจะเบสเพื่อจะปรับอะผมไม่ ครับ แนะนำให้ปรับแบบประมาณสัก60% 70%หรือ100%พอร์ต อันนี้ไม่เรียกว่าบลัฟ ถ้าบัฟคุณบัฟไปเลยบัฟแบบ Overpot 200%ใช่ครับ ผมมองว่าอย่างนั้นแล้วเขาคอยากจริง ๆ ถ้าคุณจะบัฟ บางทีทั้งที่รู้ว่าบลัฟแต่แบบขอไม่ไหว ใช่ครับคืออย่างนี้ครับ วิธีการคิดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน โอเค พอเราบัฟเกินโอเวอร์พอร์ตไปแล้วเนี่ย ฮะ เขาจะคิดภาพลบทันทีเลยว่า ถ้าเขาไพ่เขาไม่พรีเมียมหรือไม่ได้แบบ อืม ติดนัดจริง ๆ เนี่ย อืม ความคิดเขาจะรู้สึกต้องระแวงระแวงเลยแบบเฮ้ยจากไพ่ที่เขาไม่มีแล้วจะคิดว่าติดเซตหรือเปล่า คุณสเตทหรือเปล่า คุณสีหรือเปล่า ผมเชื่อว่าทุกคนส่วนใหญ่จะคิดเหมือนผม แล้วแปลว่าณวันที่เรากำลังจะบลัฟเบอร์นั้นเนี่ย เราก็ต้องมั่นใจว่าไพ่คู่ต่อสู้ไม่ได้นัดอยู่ใช่ไหม ใช่ครับใช่ ต้องคิดแบบนั้นก่อน ไม่งั้น เพราะ ก็ คุณก็ต้องใช่ครับ คุณก็ต้องอ่านไพ่ขาดในระดับหนึ่งผมว่าผมเคยอ่านในหนังสือนะครับ ว่าวิธีการเล่นของสุดยอดการเล่นโป๊กเกอร์จริงๆอ่ะ ครับ มันไม่ใช่เล่นไพ่เราครับ อ่า มันเล่นไพ่คู่ต่อสู้ แล้วก็อ่านใจคู่ต่อสู้ โอเค นั่นแหละครับ ว่าเขาคิดว่าเรามีไพ่อะไร ใช่ครับใช่ แล้วเราคิดว่าเขามีไพ่อะไร ใช่ครับผมว่าประมาณนี้แหละครับ นี่คือมุมมองแบบ old school ใช่ ขอ ใช่ ง ใช่ แท้เลย ครับ นี่ไม่ได้เอาเรื่องสถิติอะไรมาเกี่ยว ไม่มี เลย เลยครับเพราะผมไม่เคยดูสถิติอะไรเลยครับ วัดกันที่ใจอะไรกันอ ครั ย่า บ งนี้นะครับแล้วเทียบกับการไปแข่งแบบ main event อย่าง WSOP ปี 16 นะฮะ ITM เข้าไป ปีนั้นmain event นี่สมัครกันกี่คนนะฮะ น่าจะประมาณ 6,800 ครับ 6,800เราก็ต้องอยู่ประมาณอันดับที่
700ไม่เกิน700 ตอนผม 600 ไป กว่า แข่งน่าจะประมาณ1,000ครับประมาณ 1,015 คนครับ โอ้ ครับ ถือว่า ITM ใจดีมาก ใช่ครับให้เยอะอยู่ จากประสบการณ์ผมเองที่เพิ่งไปเจอ WSOP ครับ มาผมจะรู้สึกว่าด้วยความที่มันเป็นฟรีซาวด้วยก็คือ ครับ รีบายอินไม่ได้ ใช่ครับ ไหมฮะนั้นผมจะรู้สึกไปเองแหละว่าผมโอ้โหแต่ละคนเหนียวมาก ใช่ มี ครับ แบบคนที่แบบเล่นแบบผลีผามอะจะน้อย แต่ก็มีนะครับ แต่มีไม่มี ใช่ แต่ก็มี ใช่ แต่ว่าแบบผมจะรู้สึกได้ว่าทุกคนเหนียวมากเล่นยากมากมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าฮะ อาจจะด้วยค่า ใน สมัครด้วยครับผมว่าค่าสมัครส่วนหนึ่งทำให้เราต้องเล่นเหนียว อ่า แต่ว่าคนเรามันมีช่วงที่มันรู้แบบช็อตฟิลมันก็จะมีโอกาสมั่วหรือว่ามีคนชอบบลัฟมันมีทุกรูปแบบนะครับ ครับ เพียงแต่แค่ว่าเราต้องสังเกตดีๆ วิเคราะห์ดีๆ การเล่นดี จากสถิติย้อนหลังไปเนี่ยโดยเฉพาะยุคหลังเนี่ยนะฮะ5 ปีหลัง10 ปีหลังของ WSOP เราจะเห็นว่าหน้าแชมป์นี่แทบไม่ซ้ำกันเลย ๆใช่ครับใช่ และหลายคนนี่คือแบบบางคนเราไม่เคยรู้จักมาก่อน ใช่ครับ เลยนะฮะมันบอกอะไรเราฮะคือถ้าอย่างผมวิเคราะห์เองผมก็รู้สึกว่า WSOP เนี่ยยากก็ยาก แต่ในอีกมุมหนึ่งก็คือทุกคนมีโอกาสเท่ากันเลย ใช่ เพราะว่า ครับ นี่ไงแบบเราก็เห็นแล้วแบบระดับโปรดังๆซูเปอร์สตาร์ที่ตกรอบทุกปี ครับ นะฮะซึ่งจากประสบการณ์จริงมันเป็นอย่างนั้นนะฮะเมื่อเทียบกับอีเวนท์ที่อื่น ผมว่ามันการเล่นทัวร์นาเมนต์ WSOP Main Event เนี่ยมันเหมือนซัดเดนเดทคือมีคุณมีโอกาสแบบแพ้ด้วยลูกเดียวมันไม่ต่างอะไรกับเป็นการเล่นกีฬาทั่วไปคือ ให้คุณเก่งแค่ไหนอะมันก็มีโอกาสที่คุณจะพลาดได้เสมอ เพราะว่ามันไม่ได้การเล่นโป๊กเกอร์มันไม่ใช่เก่งอย่างเดียวผมว่ามันมีดวงมาเกี่ยวข้องด้วย ผมว่าส่วนหนึ่งอย่างที่ปาเต็กบอกว่าในแต่ละปีเนี่ยจะไม่เคยเห็นแบบพวกระดับโป๊กเกอร์ระดับโลกไม่ว่าท็อป1 ถึง 20จะติดมีได้แชมป์ไม่มีเลยครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าทุกคนมีสิทธิ์ได้หมด แต่คุณอาจจะได้เปรียบเขาแต่ไม่ใช่ว่าคุณจะได้แชมป์เสมอไปครับ พอพูดถึงเรื่องนี้นี่ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งที่ผมมักจะเห็นออนไลน์ในคอมมูนิตี้ชาวโป๊กเกอร์ประจำก็คือ มันใช้ดวงกี่เปอร์เซ็นต์ใช้ฝีมือกี่เปอร์เซ็นต์นะโป๊กเกอร์ในมุมของ ถ้าในออนไลน์หรือว่า ไลฟ์เกมฮะสมมุติ อ๋อ ไปเล่นทัวร์นาเมนต์ไล ผ ฟ์ มว่าจริงๆฝีมือก็น่าจะประมาณสัก 70%ดวงประมาณฝีมือว่าน่าจะสัก60 ดวงสัก 40 โอ้แปลว่าดวงก็ไม่น้อยเหมือนกันนะ ไม่น้อยครับ ให้คุณติดท็อปเซตสุดท้ายคนอื่นเข้ามาติดใบสุดท้าย จริง มาชนะมันเป็นไปได้หมดครับ เหมือนซื้อดับเบิลคัตช็อตแล้วมาติดดับเบิลคัตใบสุดท้ายมันผมว่าเสน่ห์ของโป๊กเกอร์มันอยู่ตรงนี้มากกว่า โอเค ครับ แล้วเมื่อกี้เห็นเฮียจัวถามว่าเอ๊ะออนไลน์หรือไลฟ์เกมแปลว่าออนไลน์สถิติการใช้ดวงก็แตกต่างจากไลฟ์เกมเหรอฮะ โอ้ผมว่าออนไลน์ต้องเป็นคนรุ่นใหม่คิดเร็วทำเร็วผมคนหนึ่งที่ผมไม่ค่อยได้เล่นออนไลน์เพราะผมเล่นเกมช้า โอเค ผมว่าเป็นคนเล่นเร็วแต่ผมคิดเร็วแล้วเวลาเราตัดสินใจมันตัดสินใจได้ไม่ดีพอในความรู้สึกผมนะครับ แต่ถามว่าถ้าคนรุ่นใหม่ ผมว่าอาจจะเหมาะกับเขามากกว่า แต่ว่าคนอย่างเราผมเล่นเพื่อความรีแลกซ์มากกว่าที่แบบถ้ามันเล่นออนไลน์กันว่ามันจะเล่นเป็นอาชีพแล้วแบบเราผมว่าเล่นไลฟ์มันได้รู้สึกว่าเราได้ไปเจอเพื่อนได้ไปท่องเที่ยวใช่ครับประมาณนี้มากกว่าครับ ได้คุยธุรกิจบ้างบางครั้ง ใช่ครับ ไหมฮะมีรายการที่มาเก๊าเนี่ยเป็นที่เฮียจูไปแข่งบ่อยมากนะครับไปแข่งมา11รายการนะจากข้อมูลที่ทีมงานรวบรวมมา ชอบอะไรที่มาเก๊าเป็นพิเศษทำไมไปแข่งที่นั่น ผมว่า1การเดินทาง2อาหาร คุณเชียงมาเก๊าอาหารอร่อย ผมว่าที่พักสบาย ก็จริง เพราะว่าที่พักห้องมาเก๊ามันค่อนข้างใหญ่มากกับราคาที่เราจ่าย ผมรู้สึกว่ามันเดินทางสะดวกนั่งเครื่องบิน2 ชั่วโมงครึ่งถึงแล้วเราก็รู้สึกว่าการพกเงินไปเล่นหรือว่าอะไรบางทีเรามีเพื่อนเราไม่ต้องพกเงินสดไป เราไปใช้เงินสดที่นู่นได้ครับผมว่ามันสะดวกสบายหลายอย่างครับ เฮียจูเดินทางไปแข่งทัวร์นาเมนต์นี่มาก็หลายทีแล้วเมื่อกี้เท่าที่ผมได้ยินมีอเมริกาแน่ๆมีมาเก๊ามีออสเตรเลียนะฮะอาจจะมีที่อื่นอีกด้วยใช่ไหมครับ ผมเคยไปบาร์เซโลนา แต่ว่าตกรอบไม่อินบันนี่สักอันเลย โอเคแปลว่าโอ้ยุโรปไปแล้วอเมริกาไปแล้วเอเชียก็ไปแล้วออสเตรเลียก็ไปแล้วจากประสบการณ์ผู้เข้าแข่งขันของแต่ละทวีปแตกต่างกันไหมฮะสไตล์การเล่นเปอร์เซ็นต์ของคนเก่งคนไม่เก่งผมมองว่าจริงๆเอเชียเนี่ยเล่นออกสุดแล้วโดยเฉพาะคนเอเชียด้วยกันเพราะว่าคือคนที่เพิ่งหัดเล่นใหม่ๆเนี่ยเขาอาจจะมีแบงก์โลที่ดีเขาก็มีเงินพร้อมที่จะมาเล่นทิ้งเล่นขว้างถ้าภาษาคนมีตังค์ก็เล่นทิ้งเล่นขว้างเหมือนซื้อตกรอบซื้อใหม่เล่นไพ่แฮนด์ที่ไม่พรีเมียมหรือบางทีเอาก็แบบ
ควีน4ออฟสูตรมาออินโดยที่มันไม่ make sense ผมว่ามันน่าจะมีโอกาสได้เปรียบกว่าไปเล่นยุโรปหรือเล่นที่อเมริกา เพราะว่าในมุมมองผมมองว่าเอเชียโป๊กเกอร์มันยังเป็นเรื่องที่ยังใหม่อยู่ถึงวันนี้ถึงคนจะมีสื่อโซเชียลมีอะไรผมก็ยังว่ายังสู้อเมริกาวัฒนธรรมโป๊กเกอร์ใช่ครับเรายังตามหลังใช่ครับประมาณนี้ถ้าแข่งบาคาร่านี่เราชนะแน่ฮะแน่นอนนะถ้าความใจถึงนะถ้าความใจถึงประสบการณ์เราเยอะกว่าก็แล้วเอเชียอ่อนสุดที่ไหนแข็งสุดฮะจากประสบการณ์ทั้งนั้นผมมองว่าออสเตรเลียก็ยังไม่เท่าไหร่ผมมองว่ายุโรปกับอเมริกาน่าจะแข็งกว่าโอเคครับแปลว่ามือใหม่อย่างผมเริ่มตะเวนแข่งในเอเชียเป็นหลักก่อนผมว่าน่าจะดีกว่าค่อยๆเก็บประสบการณ์ใช่เรื่องค่าใช้จ่ายอะไรผมว่ามันไม่แพงไปถึงนู่นครับโอเคมาถึงมุมแบบเบาๆบ้างนะฮะไพ่ที่ชอบบางคนจะมีไพ่ที่แบบโอ้นี่มันเหมือนขึ้นมาเมื่อไหร่นี่คือไพ่ต้องเล่นไพ่ประจำตัวไม่นับ Pocket Ace แหละหรือ Ace King พวกนี้มันแน่นอนอยู่แล้วไพ่ประจำตัวผมจริงๆผมไม่ถ้าถามส่วนตัวผมว่าถ้านอกจากคู่หนึ่งแล้วลองมาคู่กินเพราะมันอย่างไพ่อื่นผมไม่มีไพ่ประจำตัวเลยครับจะไม่มีไพ่ประจำตัวอย่างบางคนผมเนี่ยชอบคิง9ซูดบางคนชอบคิง10แต่ผมรู้สึกไม่มีไพ่อะไรที่ผมชอบส่วนตัวเลยนอกจากคู่หนึ่งไม่มีไพ่นำโชคนะไม่มีครับไม่มีครับเหมือนบางคนเพื่อนๆผมเนี่ยชอบคู่เล็กฮะเป็นไพ่แบบแอบเข้าไปพวกพ็อกเก็ต2พ็อกเก็ต3พวกเนี้ยฮะแล้วไปหวังที่ฟลอปผมแอบเข้าไปบ้างแต่ว่าถ้าไพ่ถึงชอบไหมผมว่ามันไม่ชอบหรอกถ้าให้เลือกเราก็ชอบพรีเมียมมากกว่าใช่ครับใช่เรื่องแปลกๆที่เจอบนโต๊ะล่ะฮะเคยเจออะไรบ้างเรื่องแปลกๆที่เจอบนโต๊ะผมเคยเล่นกับสตีฟมันชื่อสตีฟออริเย่ป่ะผมไม่แน่ใจมีอยู่แฮนด์นึงอ่ะไพ่ผมติดเซตไปสุดท้ายแล้วผมอ่ะออินไปผมไม่แน่ใจผมผมน่าจะเบสไปเกือบหมดสแต็กแต่ผมอะผักชิปเข้าไปข้างในแล้วผมเขี่ยชิปลงไปปาเต็กทราบแล้วคือเวลาเล่นอะมันจะมีเส้นอยู่แล้วเราผักเข้าไปในเส้นแล้วเราเขี่ยเพื่อให้เขาเห็นชิปว่าชิปมันมีเท่าไหร่แล้วแห่นั้นสตีฟเขาคิดอยู่นานมากแล้วเขาถามดีลเลอร์ว่าผมว่าผิดกติกาหรือเปล่าคือผมผักชิปเข้าไปแล้วเนี่ยก็คือผมต้องเบสกองนั้นอยู่แล้วแต่เขาบอกว่าตอนผมเคลียร์ลงไปเนี่ยเขาจะเอาชิปแค่ตัวล่างๆคือตัวเคลียร์คืออันนี้เป็นรู้สึกอะไรที่แปลกที่ผมกติกานี่ผมไม่เคยเห็นคือเราไม่ได้พูดว่า all in ใช่ไหมฮะไม่ได้พูดครับไม่พูดแต่ว่าแทนนั้นผมน่าจะ all in แต่ผมน่าจะดันชิปเข้าไปมากกว่าแต่ว่าเกย์แบบระดับหนึ่งเลยเพราะว่าให้แฮนด์นี่ผมไม่เคยเจอแล้วเขาก็ถามดีลเลอร์แล้วก็มองหน้าผมดีลเลอร์เขาไม่ได้ถามอะไรด้วยความตอนนั้นผมยังถือว่าเป็นมือใหม่อยู่เพราะว่าเพิ่งเล่นได้ไม่นานเรื่องเล่นทัวร์ได้ครั้งที่3ผมดันไปตอบเขาซึ่งจริงๆผมไม่ตอบก็ได้กลายว่าเขาใช้จิตวิทยาคุยกับผมว่าถ้าผมแสดงว่าเฮ้ยผมว่าแทงเข้าไปนะมันดูผมมีความมั่นใจเนี่ยอันนี้คือเหตุการณ์แปลกๆที่แบบเฮ้ยผมไม่เคยเล่นที่ไหนเขาก็เลยโฟเขาโฟครับโอเคถ้าเรานิ่งๆซะจริงๆผมแค่ให้คุณไปดูกล้องก็ได้เพราะผมทำอะไรผมไม่ต้องตอบอะไรหรือผมนิ่งๆให้คุณไปคุยกับดีลเลอร์ผมไม่ต้องตอบไม่ใช่หน้าที่เราที่ใช่ครับเนี่ยแผนนี้เป็นประสบการณ์ที่เราไม่เคยเจอรู้ว่าเฮ้ยแผนนี้มันใช้จิตวิทยากับเราสูงมากเลยนะมันเป็นประสบการณ์ที่จริงๆเขาไม่ได้อยากรู้หรอกว่าเราเบสเท่าไหร่เขาอยากรู้ว่าเรามั่นใจกับไพ่ของเราแค่ไหนหลังจากแฮนด์นั้นเรากลับมานอนคิดแฮนด์นี้เราตอบเขาทำไมวะซึ่งจริงๆมันเราไม่ตอบก็ได้ก็ชี้ให้ไปดูกล้องเอาเพราะมันมีกล้องให้ดูอยู่แล้วหรือไปถามฟอก็ได้โอเคอันนี้เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกเหมือนกันถึงมันเป็นเรื่องเรียกว่ามารยาทบนโต๊ะโป๊กเกอร์คือระหว่างที่เราไม่ได้อินแฮนด์เนี่ยโหเราเฟรนลี่กันมากแต่เมื่อไหร่ที่อินแฮนด์เนี่ยเราสามารถจะแบบนิ่งอย่างนี้ไม่ตอบถามอะไรไม่ตอบเนี่ยเป็นสิทธิ์ของเราหมดเลยใช่ครับมีชิปเท่าไหร่เราก็แค่เปิดให้ดูใช่ครับไม่ใช่หน้าที่เราที่จะนับให้ใช่ครับซึ่งอันนี้กลายเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันเพราะว่าบางทีมันไม่ใช่แค่เรื่องว่าเรารักษามารยาทเพื่อทำให้เราดูเป็นคนเฟรนลี่แต่เราอาจจะทำให้คู่ต่อสู้อ่านไพ่เราได้ใช่ครับส่วนหนึ่งนะฮะอาจจะเป็นวิธีความเก๋าของคู่ต่อสู้ที่จะถามไพ่เราด้วยวิธีการแบบนี้เขาอย่างที่บอกเราโป๊กเกอร์เมืองไทยหรือว่าเอเชียมันยังอ่อนอยู่เราไม่รู้ว่าคำถามที่เขาถามมันสอดถึงไพ่ที่เราคว่ำไพ่ด้วยหรือเปล่าเนี่ยเป็นวิธีที่บอกเฮ้ยผมเคยเจอมาแฮนนี้ไม่รู้กับเราคิดเราไม่จำเป็นต้องตอบเราแค่นั่งเฉยๆก็ไปคุยกันเอง
อันนี้ผมว่าอันนี้จำไว้ได้เลยครับคุณผู้ชมครับคือเมื่ออินแฮร์ที่มันว่าเราไม่จำเป็นต้องตอบเลย ใช่ครับ เป็นหน้าที่ของดีลเลอร์ที่ ค จะ รับ มา แล้วเขาต้องไปถามฟอร์เอง หรือไม่ก็ต้องไปดูกล้องเอา ใช่ครับ ขอก็ตราบใดที่เราทำถูกกติกากันแล้วกัน ใช่ ไม่ ครับ ใช่มั่ว ครับ นะฮะ เพราะเราดันเข้าไปแล้วเราดันล้ำเส้นไปแล้วก็คือเราต้องไปกองนี้แน่นอ ดั น นเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นแหละ ใช่ครับแต่ผมยุติลงไปให้เขาดูว่ามันเท่าไหร่มันไม่เกี่ยว ก็นับเอาสิว่า ใช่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  มีอันนี้เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องแฮนด์แปลกนะครับ แล้วมีแฮนด์ที่ประทับใจไม่ลืมไหมฮะแบบโอ้โหเล่นดีมากอันนี้ถูกต้องที่สุดหรือเล่นผิดที่สุด เท่าที่เล่นมาทุกครั้งในทัวร์นาเมนต์ใช่ไหมครับ ใช่ครับ แฮนด์ที่ผมเล่นรู้สึกว่าประทับใจจริงๆอย่างที่ผมบอกว่าเป็นแฮนด์ที่เล่นไม่ดีแต่โชคดี โอเค แฮนด์เนี้ยผมเล่นกับเดวิดปีเตอร์ ครับ เล่นไฮโรลเลอร์ปีที่ผมได้แชมป์นี่แหละครับ รู้สึกว่าแฮนด์นั้นผมถือ110 โอเค แล้วผมน่าจะเป็นบิ๊กบายเดวิดปีเตอร์เขาเป็นสมอลบาย โอเค แล้วคนจีนน่ะเขาอินมา ครับ อันเดอร์เดกัน ครับ เดวิดปีเตอร์เขาถามว่าสแต็กคนจีนเท่าไหร่ โอเค อันนี้เป็นครับตอนนั้นผมสังเกตเขาอยู่ ฮะ แล้วเขาก็นับชิปมาก็แค่นี้ ครับ ผมก็เลยเขานั่งคิดแป๊บหนึ่ง อืม แล้วเขาก็ขอ แล้วผมก็ขอ โอเค แฮนด์นั้นผมถือ10 ครับ แล้วไพ่ฟอบเปิดมาเนี่ย น่าจะเป็นหนึ่งคิงแล้วก็ตัวแบงค์ตัวหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าตัวอะไร โอเค เราติดท็อปแพร์ ครับเขาเบสผมก็ขอเฉย ครับ ๆคราวนี้เทิร์นมาเป็นเบอร์ โอเค 10 หน้ายังเรนโบว์อยู่ ยังไม่มีซื้อสี ครับ เขาเบสมาในระดับหนึ่งก็คือประมาณสัก 60% ของพอร์ต โอเค แฮนด์นั้นจริง ๆ วิธีการเล่นของคนทั่วไปเนี่ย มันต้องได้แค่ขอเฉยๆเพราะบอร์ดเนี่ยมันขึ้น1คิงแล้วก็แบงค์แล้วก็ตัว มันมีโอกาสที่จะเป็นสเตรท 10 ใช่ครับ ฮะ ผมอะดันไปเลสเขา ของเรา2 คู่ ใช่ครับ1-10ผมคิดว่า ฮะ ตอนคิดน่ะ ฮะ คิดว่านำแต่พอเลสไปแล้วเนี่ย รู้สึกผิดเลยพอผลักชิปเข้าไปปุ๊บรู้สึก โอ้โห แฮนด์นี้เราเล่น ตาม ผิด หลายแฮนด์เลย ใช่ครับแล้ว อืม แล้วตอนนั้นชิปผมเยอะ อืม เดวิดปีเตอร์เขาน่าจะ cover ผมนะ อืม นิดหน่อยแต่มีชิปเป็นล้านแล้วอะครับ ครับ คือตอนนั้นนะคนเหลือแค่ประมาณสัก20 คนเองมั้งครับ อืม เดวิดปีเตอร์คอเฉยๆ ค ผ รับ มว่าเฮ้ยรอดไปได้ดูไพ่ใบสุดท้าย อ่า เปิดริเวอร์มาเป็นเบอร์ อ๋อ 1ผมติดเซคันนัท ฟูลเฮาส์ เดวิดปีเตอร์อออินใส่ผม คือผมก็ยังไม่ได้ทันคอแบบสแนปคอนะ ผมคิดก่อน เพราะเราแพ้เอสคิง ใช่แพ้แค่เอคิงอย่างเดียว ฮะ แต่ผมคิดว่าเฮ้ยถ้าเดวิดปีเตอร์เอคิงอ่ะตอนที่คนจีนอออินอ่ะผมว่าเขาจะไม่ถามเลย อืม เพราะด้วยไพ่ที่เขาใหญ่พอน่ะ ครับเขาใส่แน่ เขาใส่แน่ อ่า ผมก็พอเราคิดว่าเรามั่นใจว่าเขาไม่ได้เอคิงแน่นอน อ่า ผมคิดแป๊บนึงแล้วผมก็เขาเปิดมาแหม่มแจ็ค เขาติดสเตรท คือถ้าตอนเธอเขาอินใส่ผมก็เลยคิดอยู่ว่า ผมสมมติว่าผมมีชิปอยู่2 ล้านเนี่ยแล้วผม อ่า เบ็ดไปแล้วผมไปรีเลทเขาล้านหนึ่งผมแล้ว ถ้าเขาเอาอินมาผมจะบอกหรือผมจะไปต่อเนี่ย แฮนด์เนี่ยผมก็มานอนคิดมันเป็นความโชคร้ายความเล่นไม่ดี แต่ ครับ เป็นความโชคดีที่เราได้ พอมันติด1 มาปุ๊บเดวิดปีเตอร์เขาอาจคิดว่าเราจะเซมแฮนด์เหมือนเขา เขาก็เลยจะผลักให้เราหลบกลายว่าเขาโชคร้ายเราติด1-10 ครับ นั่นนะแฮนด์นั้นทำให้เรามีพอร์ตมีชิปอยู่ประมาณ4 ล้าน ซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราอินมันนี้แน่นอน คือเราหยอดตองอย่างเดียว อันนี้คือต้องบอกว่าอันนี้แหละดวง ใช่ครับ ใช่ อันนี้แหละด ส่ ว ว ง นหนึ่ง ทำหน้าที่ของมันละ ผมว่าเดวิดปีเตอร์เขาปล่อยพานให้ผมเข้าไปดูใบไพ่ริเวอร์ด้วย เขาก็คงมั่นใจเขาคงอยากได้เยอะกว่านั้น ใช่ครับใช่ เขาคงมั่นใจแล้วว่าโอ้โหเขาติด ผมว่าในความคิดเขาอาจจะคิดว่าผมหรือว่าจะเซมแฮนด์เหมือนกัน แต่ว่าพอติดแบบเบิ้ลบอร์ดมา บางทีเขาอาจจะคิดว่าเราเต็มที่กับสเตจด้วยกันอะไรอย่างนี้ ใช่ครับเพอร์ไพดีสุด อ่า ไม่มีคิดว่าผม2 คู่ อ่า จะไปเลสใส่เขาแบบเต็มพอร์ตเลย โอ้โห เป็นความเล่นไม่ดีแต่ความเป็นโชคดีมากกว่า คนที่โมโหสำหรับแพนนี้คือเดวิดนั่นแหละไม่ ใช่ครับ น่า ใช่ เลย ใช่ รู้อย่างนี้ไม่น่าสโลว์เพลย์เลย ใช่ครับ ซัดไปตั้งแต่เทิร์นก็รอด พอเขาโดนผมแต่เขาก็เหลือแค่นี้แทบจะหมดแล้วครับ อ่า ครับ โอ้เป็นอย่างนี้แปลว่าอันนี้เป็นการยืนยันว่า2 ประเด็นหนึ่งก็คือยอมรับว่าตัดสินใจผิดเป็นบท แน่นอนครับแน่นอน ประเด็นที่ 2 คือดวงมันยังมีส่วนสำคัญ ใช่ ไม่น้อย ใช่ ถึง ครับ แม้จะอยู่ในความจริงยิ่ง Final Table ยิ่งเหลือน้อยๆเนี่ยดวงยิ่งสำคัญค่อนข้าง ใช่ค สู รับ งนะครับ
เวลาไปทัวร์นาเมนต์อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งเวลาผมคุยกับพวกแบบโปรเต้นี่ก็จะคล้ายๆกันเลยคือไปแข่งโป๊กเกอร์เนี่ยมันดีตรงที่ว่าสามารถพาครอบครัวไปเที่ยวด้วยได้เราแข่งไปครอบครัวก็ไปเที่ยวกันก็คือแฮปปี้ด้วยกันทั้งสองฝ่ายไม่ได้เป็นการที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเซ็งอะไรอย่างนี้เป็นเหมือนกันไหมครับผมว่าตอนนี้ดีกว่าตอนที่ผมไปแข่งด้วยซ้ำเพราะว่าตอนเนี้ยอย่างพวกแฟนน้องๆไปภรรยาผมไปเนี่ยเขาได้ไปแบบไปจอยกันไปกินข้าวด้วยกันไปมีกิจกรรมทำด้วยกันผมว่ามันดีกว่าเมื่อก่อนผมไปน้องๆตอนเริ่มเล่นใหม่ๆผมเจอแค่โปเต้ตอนนั้นเขาก็ยังไม่มีภรรยาผมก็จะไปแล้วมันรู้สึกว่าแฟนผมมันเหงาอยู่ไปคนเดียวอันนี้รู้สึกว่าไปมีน้องๆช่วยดูแลแฟนผมลูกเราก็สบายใจแล้วมีกิจกรรมทำคล้ายๆกับว่าเป็นสมาคมแม่บ้านนักโป๊กเกอร์ใช่ประมาณเขาก็จะไปเที่ยวกันไปอะไรกันแล้วก็ไม่เหงาส่วนนักโป๊กเกอร์ก็หน้าดำค่ำเครียดอยู่บนโต๊ะกันไปเห็นความจริงเราคุยกันหลังไมค์ก่อนหน้านี้นะฮะเฮียโจบอกว่าบางทีเนี่ยค่าใช้จ่ายในเรื่องการช้อปปิ้งเนี่ยสูงกว่าค่าสมัครโป๊กเกอร์อีกอันนี้จริงหรือเปล่าครับบางทีไปทีนึงเนี่ยผมอย่างไปทีบางทีเขาหมดเป็นล้านนะครับคือบางทียิ่งถ้าต้องเดินทางไปยุโรปหรือไปอเมริกาเนี่ยผมว่า1ค่าช้อปปิ้งค่าใช้จ่ายคือผู้หญิงพออยู่ว่างจะทำอะไรครับป๋าผมว่าก็เดินเข้าช็อปนู้นเดินเข้าช็อปนี้ผมว่าหนักอยู่นะตอนไปอเมริกาน่าจะซื้อกระเป๋าไป2-3 ใบนะเข้าไปช็อปแอร์เมสนะเพราะผมจำไม่ผิดครับหิ้วกลับมาฝากลูกแล้วก็ของตัวเองด้วยดังนั้นการลงไฮโรลเลอร์จึงเป็นเรื่องเล็กมากครับเมื่อเทียบกับค่ากระเป๋าของครอบครัวแต่ถ้าเสียบ่อยๆก็ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับเราก็ต้องมีกรอบที่เราต้องซื้อกระเป๋ายังได้กระเป๋าเอาไปขายต่อได้ในวันหนึ่งจริงๆไปซื้ออเมริกากลับมาขายนี่ได้ค่าตั๋วเลยนะครับนั่นไงเพราะที่นู่นน่ะซื้อราคาทุนเลยเพราะผมเคยไปกับน้องคนหนึ่งเขาพาแฟนผมไปซื้อแต่เขามีเทคนิคในการเข้าไปคุยกับเซลล์เขาจะซื้อของไปฝากเซลล์แล้วเขาก็จะได้กระเป๋าอย่างเหมือนเบอร์กินเหมือนเคลลี่แบบซื้อมาในราคาแบบในราคาช็อปมาหิ้วมาใบหนึ่งก็ได้ค่าตั๋วเครื่องบินแล้วมีฉายาในวงการโป๊กเกอร์ไหมครับเฮียจัวมีแบบชื่อที่เรียกกันไหมครับของผมไม่มีผมว่าเขาจะเรียกเฮียเป็นส่วนใหญ่มากกว่าความจริงแค่ชื่อเฮียจัวนี่ก็เป็นกึ่งฉายาแล้วเป็นที่รู้กันแต่ว่าถ้าเกิดในวงการโป๊กเกอร์อย่างเมืองนอกเขาก็ไม่รู้ชื่อจัวเขาเรียกโปรพัลเลอร์มากกว่าครับถ้าไม่สนิทกันจริงก็จะไม่เรียกเขาไม่รู้จักชื่อจริงเราอย่างที่เราคุยกันมาในวันนี้จะเห็นได้ว่ามันจะมีช่วงที่เฮียจัวเล่นช่วงปี15-16นะฮะแล้วก็กลับมาเล่นอีกทีก็ปี2ปีนี้เลยมันจะมีช่วงที่หายไป19ถึง22โดยประมาณช่วงนั้นทำไมถึงเลิกเล่นไปก็จะหยุดเล่นไป5ปีครับผมไม่เล่นเลยเป็นช่วงโควิดพอดีเลยช่วงนั้นเกี่ยวไหมฮะก่อนโควิดผมก็ไม่เล่นแล้วครับเพราะอย่างที่บอกกลับมาจากอเมริกาเพราะว่ามันเล่นแล้วมันเหนื่อยมากแล้วผมก็จะเล่นแบบคือป่าอย่างนี้พอเราเล่นไฮโรลเลอร์เงินรางวัลมันเยอะมากแล้วพอเรามาเล่นอีเวนต์เล็กๆมันทำให้รู้สึกว่าเราไม่ตั้งใจเล่นแล้วเราเล่นเสียศูนย์อยู่พักหนึ่งเรายอมรับว่าเราเล่นเสียศูนย์คือเล่นไพ่แหนโง่ๆเล่นไพ่ที่แบบไร้สาระด้วยความที่ค่าสมัครมันถูกรางวัลมันถูกกว่าระดับที่เราเคยเล่นมาใช่ครับถ้าสังเกตได้ตอนไปดูประวัติผมนะครับช่วงปีต้นๆผมจะเล่นไฮโรลเลอร์อย่างเดียวเลยเมนอีเวนต์ผมไม่เล่นเลยผมไปเล่นแค่แบบไปวันศุกร์วันจันทร์ผมกลับละแล้วผมจะเล่นแบบอีเวนต์แบบ300,000 500,000อะไรเงี้ยจบอะไรอย่างนี้ประมาณ2 วันจบ3 วันจบไม่เกินแล้วผมจะอินมันนี่แบบติดเลยแล้วพอมาเล่นแบบอีเวนต์เล็กๆกลายว่าเราไม่ตั้งใจเล่นแล้วมันเล่นแล้วมันสติแตกอันนี้ต้องฝากน้องๆไว้เลยแบบว่าถ้าอยากเล่นจริงๆมันต้องพิถีพิถันไม่ว่าจะอีเวนต์เล็กอีเวนต์ใหญ่แต่ด้วยความที่เราเคยเล่นไฮโรลเลอร์มาแล้วเรารู้ว่าอีเวนต์นี้เราได้เงินรางวัลสัก1,000,000 กว่าบาทแล้วว่าเฮ้ยมันไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเงิน1,000,000 กว่าบาทนะยุคนั้นนะคือต้องบอกว่าเงินคนเราค่าเงินมันไม่เท่ากันก็เล่นสเปซสปาอยู่ช่วงจนแบบไม่เล่นดีกว่าก็เลิกแล้วก็ไปตีกอล์ฟก็เลยหยุดเล่นเลยไม่เล่นเลยแคสเกมอะไรก็ไม่เล่นก็แทบจะออกจากวงการโป๊กเกอร์ไปเลยแล้วก็พอช่วงโควิดเราไม่เล่นออนไลน์อยู่แล้วครับป่าแล้วก็ทำให้เราแบบหายไปเลยจนรู้สึกมีเทรนหน้าต่างนี่แหละอ๋อเหรอครับทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันสื่อโซเชียลมันลากให้เราเข้ามาแบบอยู่ในวังวนเดิมแบบเราก็รู้สึกว่าพอเล่นแล้วมันมีตัวตนมันทำให้รู้สึกว่าเรามันก็ดูดีในระดับนึงคือการเล่นโป๊กเกอร์ปัจจุบันนี้มันได้รับการยอมรับมากขึ้นใช่ครับใช่แล้วก็มีผู้คนที่อาจจะสมมติอย่าง
พี่ปุ่นอย่างเงี้ย ครับ นะครับซึ่งแบบเป็นนักการเมือง ครับ ก็เปิดตัวว่าฉันก็ ครับ เล่นโป๊กเกอร์ฉันก็ลงแข่งทัวร์นาเมนต์มันเลยทำให้เราภูมิใจที่จะ ใช่ครับ เป็นนักโป๊กเกอร์ ครับ นะฮะ คืออย่างสมัยก่อนที่เราเล่นเนี่ย มันจะมีแค่กลุ่มคนไม่กี่จำพวกเองที่เล่น ก็จะมีพวกนักโป๊กเกอร์จริง ๆ แล้วก็ ครับ คนที่เล่นเพื่อแบบกิจกรรม เดี๋ยวนี้มันกลายว่ามีคนหลากหลายมาเล่นหลายอาชีพ มีศิลปิน ครับ มีนักโป๊กเกอร์ มีนักการเมือง มีเซเลบ ครับ มันก็กลายว่ามันตอนนี้มันเป็นที่แพร่หลาย แล้วคนรู้สึกว่ามันคนเข้ามาค่อนข้างเยอะมากกว่าเมื่อก่อน ฮะ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องดีครับที่ถ้าเป็นมีโอกาสก็น่าจะดีกว่าเมืองไทยถ้าเป็นไม่ได้นะ กลับมาเที่ยวนี้เปลี่ยนแนวไหมฮะเปลี่ยนจากไฮโรลเลอร์มาเป็นเมนอีเวนต์หรือว่ายังไง เปลี่ยนครับ ตอนนี้ผมว่าไฮโรลเลอร์ยังเล่นบ้างครับ แต่ว่า ครับ จะเล่นรายการที่ไม่ใหญ่มากจนเกินไป อย่างล่าสุดไปเล่นซุปตาชาเลนจ์ผมว่ามัน อืม ราคามันสูงไปหน่อยนึง ครับ แล้วก็คนอินมันนี่มันค่อนข้างน้อยหมายถึงว่า โอเค เหลือที่อินมันนี่มันน้อยมาก ครับ ผมไปแข่งน่าจะตกที่ 10มั้งครับ คนได้ตังค์น่าจะคนที่ 6 หรือคนที่ อืม 7 ก็รู้สึกว่าถ้าเล่นมีอีเวนต์น่าจะชิลกว่านะ อืม แล้วโอกาสได้เงินมันน่าจะมากกว่า อืม แต่ถ้ามุมมองตอนนี้นะครับ ผมว่าครับ มันเปลี่ยนจากมุมมองวันก่อน อืม อย่างตอนนี้เราวัยเกษียณแล้ว ครับ เรามีเวลาที่จะเล่นได้หลายๆวัน อย่างช่วงก่อนมันทำงานเราต้อง3-4 วันเหมือน โอเค ประเทศต้อง โอเค ไปเสร็จแล้ว ใช่ ต้องกลับมาเราก็ต้องเลือกอีเวนต์ที่เราจะต้องเล่น ครับ ครับ ตอนนี้ก็เลยเลือกเป็นอีเวนต์ซะส่วนใหญ่ แปลว่าระยะเวลาที่เรามีให้กับทัวร์นาเมนต์ก็มีส่วนต่อการตัดสินใจเลือกลง ใช่ครับ อีเวนต์ ใช่ จริงเพราะว่าอย่างเฮียจูก็ถามผมว่าทำไมชอบลงเทอร์โบคือส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามันจะเป็นอีเวนต์วันเดียวจบ ครับ ซึ่งเวลาผมไปผมอยู่ได้ไม่กี่วัน ผมก็ต้องเลือกลงอะไรแบบนี้ ครับ ไม่งั้นจะไม่มีอีเวนต์ให้ล ครับ งนะฮะเวลาเมื่อกี้ผมลืมถามเรื่องนี้ เวลาเล่นกับคนที่เป็นโปรคนที่มีประสบการณ์เยอะๆกับมือใหม่อันไหนเล่นยากกว่ากันในฐานะที่เราประสบการณ์เยอะเนี่ย ผมเล่นกับโปรยังไงก็ยากกว่าครับ เพราะเราอ่านไพ่เขาไม่ขาด อ๋อ เล่นมือใหม่มัน แต่มือใหม่แล้วบางทีเราก็อ่านเขาไม่ขาดเหมือนกันนะครับเพราะเขาเล่นได้ทุกไพ่ อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง แต่เราก็ต้องระวังตัวมันอยู่ที่หาจังหวะเข้าไปเล่นกับเขามากกว่า โอเค ผมว่ายังไงเล่นกับมือใหม่ก็ง่ายกว่า เวลากินมันกินเต็มกว่า แต่กับ โอเค โปรเนี่ยถ้าปาเต็กถ้าไพ่ไม่แบบนัดเจอเซกันนัดจริง ๆเขาแทบจะไม่ยอมจ่าย ยังไงเขาก็หมอบ ใช่ครับ มีความเป็น เขาจะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรหมอบเมื่อไหร่ ใช่ ควร ครับ ถอย คุณจะหลอกเขาได้ต่อเมื่อแบบรันกู๊ดจริง ๆ เหมือนปุ่นนัดแทนที่ถือ13โพแดง อันนั้นนะคือแบบเขาไม่เชื่อว่าคุณจะถืออ อืม เขาอ่านแล้ว ใคร ว่า จะบ้าถือ13เข้าไปเล่นว่าอะไร ใช่ครับแล้วไพ่ที่เปิดมาเนี่ยมันโอกาสที่คุณจะเล่นถือ ม โพแดง2 ตัวเนี่ยเขาอ่านว่ามันเรื่องยากผมว่าไอ้เฟียวีเขาก็อ่านถูก แต่ไม่น่าไปเจอแฮนด์เนี้ยมันก็ไปไม่ถูกเหมือนกัน โอเคฮะมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ตัดสินใจกลับมาลงแข่งขันที่ APT เจจูในปี 2024 จริง ๆ แล้วที่ผมกลับมาเล่นรอบเนี้ย ผมรู้สึกว่าถึงที่บอกเทน่าตักมีส่วนลากผมกลับมาเล่นเหมือนเดิมเนี่ย โอเค เพราะว่าทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยพอมันเจอน้องๆมันเล่นด้วยกัน หรือว่าเราไปด้วยกันมันรู้สึกว่าอย่างแฟนผมไปก็ได้มีกิจกรรมทำร่วมกับน้องเวลาไปผมจะถามเลยเฮ้ยเล่นทีพาแฟนไปไหมพาไปโอเคเรา ถ้าไปเราจะไปด้วย ใช่บางทีเราเข้าไปกินข้าวด้วยกันอะไรเราก็รู้สึกว่าโอเค มันแฟนไม่เหงาอ่ะ อ่า ครับ ในช่วงที่หยุดไปมีการฝึกฝนหรือว่าเรียนวิชาโป๊กเกอร์เพิ่มเติมไหม ช่วงที่หยุดไปจริง ๆ แล้วเนี่ยผมแทบจะเลิกเล่นเลยนะ อืม แต่ว่าก่อนที่ผมจะกลับมาเล่นทัวร์นาเมนต์รอบแรกเนี่ย ครับ ผมเคยสัมภาษณ์ไว้ตั้งEP แรกๆของตอนนู้นแล้ว ครับ ผมเคยบอกว่าถ้าผมจะกลับมาแข่งอีกทีอ่ะ อืม ผมต้องชนะ8แพ้2ผมจะกลับมาแข่ง ผมไม่อยากกลับมาแข่งตั้งนานแล้ว อืม แต่ผมรู้สึกว่าตอนกลับมาแข่งเนี่ยมันยังไม่พร้อมแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนเราต้องมาเริ่มกอไก่ใหม่ อืม วิธีการอ่านวิธีการเล่นไพ่วิธีการคิดมันไม่ได้ละ อืม ผมก็เลยไม่ไปแข่งจนผมรู้สึกว่าให้ผมพร้อมจริง ๆ แล้วผมก็หาเงินค่าสมัครมาได้ อืม นั่นแหะคือความพร้อมรู้สึกว่าเรามีความพร้อมแล้วเรามีการอ่านไพ่ที่ดีมีการเล่นที่ดี อืม ผมถึงกลับมาแข่งอีกรอบนึง อืม กับช่วงนี้เราวัยเกษียณด้วยครับป๋ามันก็ อ่า ถือว่าเราใช้เวลาท่องเที่ยวมากกว่า คราวนี้เรื่องมูล่ะฮะอย่างล่าสุดไป APT เจจูนี่ไปวัดชื่อวัดอะไรยักษ์ชอนชาเนี่ยฮะกับ อ่า โปรเตนด้วย ใช่ครับ เชื่อเรื่องแบบนี้มากน้อยแค่ไหนฮะ ผมว่ามันก็จะไม่เชื่อก็ไม่ได้ นะ ผมว่าพอได้ส้มมาก็รู้สึกหลันกูดอยู่นะ เหรอครับ
นี่ทุกคนนี่เดินตามทางนี้กันหมดแล้วนะฮะเนี่ย แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าไปผิดกฎบ้านเขาไหมที่ไปเด็ดส้มมา ก็จริงอันนี้เราก็ยังไม่ แต่เขาก็ต้องคงบอกว่าห้ามเด็ด เพราะว่าถ้าเขาให้เด็กคงส้มไม่มีเหลือสักลูกเราก็ไปแอบเด็ดมาคนละลูกมีพวกเคล็ดไหมฮะว่าห้ามทำสิ่งนี้ในวันแข่งห้ามใส่สีนี้ในวันแข่งอะไรมีความเชื่อส่วนตัวไหมฮะตอนแรกผมไม่คิดอะไรเลยนะครับจนตอนหลังเนี่ยลูกสาวผมคนโตนี่แหละเขาบอกให้พ่อให้ใส่สีตามวันที่เป็นสีนำโชคเปิดไลน์ดูก่อนนะพ่อก่อนออกจากบ้านวันนี้เขาให้ใส่สีอะไรใช่ครับแล้วเป็นไงฮะจนทุกวันนี้ผมแบกเสื้อไปมีครบทุกสีเลยครับเอาเผื่อไว้ก่อนใช่ว่าวันนี้ใส่สีไหนผมใส่สีตามประจำวันที่เป็นวันที่โชคดีแล้วมีพวกคาร์ดโปรเทคเตอร์ไหมฮะเดี๋ยวนี้เขาจะชอบมีตุ๊กตานำโชคอะไรพวกนี้ยังไม่มีแต่เมื่อก่อนผมก็เล็งๆไว้แต่ว่าไม่มีครับแต่ล่าสุดที่ไปเจโจบาแฟนผมก็ไปเช่าระฆังมาแล้วผมก็วางไว้เช่าระฆังสั่นระฆังแบบที่วัดอ่ะครับอ๋อโอเคนั่นแหละครับแล้วได้ผลก็ได้โอเคเขาได้มันได้2 รางวัลมาคุยกันเรื่องธุรกิจบ้างนะครับตอนนี้คือแน่นอนแหละช่วงที่เล่นโป๊กเกอร์น้อยลงก็คงโฟกัสเรื่องธุรกิจมากขึ้นนะฮะตอนนี้เข้าสู่วัยเกษียณแล้ววางอนาคตไว้ยังไงฮะเรื่องธุรกิจปล่อยมือเลยแล้วก็เรื่องโป๊กเกอร์จะเดินทัวร์รอบโลกไหมคือธุรกิจอ่ะก็คงปล่อยมือให้ลูกสาวเขาดูแลแต่เราเองก็ยังต้องอยู่เบื้องหลังเขาเวลาเขามีขอคำปรึกษาอะไรเราก็ต้องให้คำปรึกษาเขาแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างว่างซะส่วนใหญ่ถ้าถามว่าเราจะเล่นโป๊กเกอร์เลยไหมผมว่าด้วยวัยอย่างเราอ่ะถ้าไปเล่นติดกันหลายวันอ่ะผมว่าร่างกายมันต้องพักอย่างบางทีเห็นน้องๆไม่ว่าจะโปเต้โปปุนัทเนี้ยผมเห็นน้องเขาตกรอบเขาก็ซื้อทุกรายการที่เล่นเลยคือเขาจะไม่มีเวลาว่างพักสมองเลยเขาหนุ่มอยู่ผมอย่างรุ่นเราไม่ได้ผมคิดว่ามันต้องเลือกทัวร์นาเมนต์ที่เล่นแล้วก็อาจจะต้องมีวันเวลาที่จะต้องพักผ่อนบ้างแต่ว่าถามว่าจะเล่นต่อไปเรื่อยๆผมว่ามันก็คงเล่นต่อไปเรื่อยจนรู้สึกว่าเรายังเล่นดีอยู่ก็ต้องจัดเวลาให้กับการดูแลตัวเองผมว่าให้เราเล่นดียังไงถ้าร่างกายสุขภาพไม่ดีมันก็ไปไม่หรอกล่าสุดผมดูโปรเทนEP เขาอะเขาเล่นไปนวดไปเพราะเขาไม่ไหวนั่งใช่ผมว่ามันมีส่วนผมว่ามันต้องร่างกายเราต้องแข็งแรงด้วยไม่คิดจะเป็นแบบพอพัวอะไรอย่างนี้เหรอฮะคือโอ้โหเดินทางเล่นโป๊กเกอร์อย่างเดียวเลยทุกวันนี้อันนั้นเขาเป็นอาชีพเขาเพราะเขาเป็นเจ้าของไททันมันต้องทำผมมองว่าเราไปเล่นเอาสนุกดีกว่าแค่แบบมันเหมาะกับวัยเรามากกว่าที่จะแบบจะไปดิ้นรนให้มีรวยแบบเขาผมว่าคนมีความคิดไม่เหมือนกันอย่างถ้าเราคิดว่าชีวิตนี้เราไม่ลำบากเราก็เล่นใช้ชีวิตที่เราไม่ลำบากดีกว่าคิดจะเป็นเจ้าของทัวร์นาเมนต์เองบ้างไหมครับเผื่อต่อไปมันถูกกฎหมายในเมืองไทยถ้าถามทุกคนอยากเป็นครับเพราะรายได้มันก็ดีในระดับหนึ่งใครๆก็คงอยากเป็นแต่ว่ามันคงต้องเหนื่อยมากๆแต่นานๆแต่ถามส่วนตัวผมครับณวันนี้ผมคงไม่อยากแต่ถ้าให้เป็นหุ้นส่วนโดยที่เราไม่ต้องไปบริหารหนักๆอ่ะมันโอเคแต่ถ้าใช่ครับแต่ถ้าเราไปลงมือทำเองผมว่าเอาเวลาไปพักผ่อนดีกว่าครับป๋าก็จริงครับอันนี้ก็เห็นด้วยครับ ทุกวันนี้แบ่งเวลาในแง่ของธุรกิจหรือการลงทุนกับความเป็นนักโป๊กเกอร์กี่เปอร์เซ็นต์สัดส่วนเป็นยังไงครับจริงๆแล้วรายได้ทั้งหมดเนี่ยผมแทบจะไม่ได้เอามาใช้ส่วนก็จะมีลูกสาวติ้งเงินเดือนให้กินเงินเดือนจากลูกสาวใช่จากสิ่งที่เราสร้างไว้แล้วเราก็ให้เขาบริหารบางทีส่วนหนึ่งก็ต้องไปจ่ายนี้แบงก์บ้างแต่เราก็เล่นในเลนที่เรารู้สึกว่าแบงก์โลเท่าที่เรามีเราไม่โอเวอร์จนรู้ว่าเฮ้ยต้องไปเอาเงินเก็บมาเล่นอะไรอย่างงี้ครับแล้ว ถือว่าตอนนี้ถือว่าชีวิตมีสมดุลไหมฮะกับทุกสิ่งทุกอย่างการแบ่งเวลาระหว่างธุรกิจเรื่องโป๊กเกอร์เรื่องครอบครัวผมว่าตอนนี้ผมโอเคนะเพราะผมจะมีวันเวลาที่ทานข้าวกับลูกอยู่กับภรรยาคือจัดเวลาได้ดีมากแต่หายไปอย่างคือไม่มีเวลาออกกำลังกายคือพอเราไปเล่นกับเพื่อนมาแล้วเรากลับมาเงี้ยเล่นถึงตี 3 ตี 4กลับมาเราก็รู้สึกว่ามันต้องให้เวลาพักผ่อนก่อนถึงจะไปออกกำลังกายได้ผมว่ามันควรจะมี
โป๊กเกอร์ที่ออกแบบให้ทุกคนนั่งอยู่บนจักรยานนะฮะ แล้วก็ เราปั่นไปเล่นไป ใช่ช่วงว่างๆยังไม่แบบอินเกมก็เราก็ปั่นจักรยาน แล้วบอกพวกนี้พรุ่งนี้คนจีนเขาผลิตเลยนะครับเพราะคนจีนมีอะไรก็ใช่ครับ ไม่เลวนะอันนี้มันจะตอบโจทย์ทั้งสองด้านเลย ใช่ครับ work life balance จริงๆ เพราะว่า นะ หนึ่งอย่างที่บอกโป๊กเกอร์ไม่ได้เล่นทุกแฮนด์ไหนที่คุณหมอบคุณก็ปั่นไปดิ ใช่นั่นไงแล้ว ผม ส่ว ว่าน ใหญ่ ดี เรา นะ ก็ ครับ หมอบอยู่แล้วด้วยอ่ะ ใช่ครับ เราเล่นแค่ 20%เอง บางทีชั่วโมงหนึ่งผมเล่นแค่ 10%เองด้วยซ้ำครับ ชาวจีนที่ดูอยู่นะฮะ ก็ขอให้ผลิตออกมาเลย ผมเชื่อว่า เดี๋ยวให้เทน่าตักผลิตมาเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ ไม่ ได้ เลวเหมือนกันนะครับ โอเค เราจะจดเอาไว้นะฮะ มีข้อคิดหรือคำแนะนำอะไรที่อยากจะบอกกับนักเล่นโป๊กเกอร์หน้าใหม่บ้าง เพราะว่าผมว่าปัจจุบันเนี้ยคนหันมาเล่นโป๊กเกอร์หัดเล่นกันเยอะมาก ครับ มีคำ ผมว่า แนะนำอะไร ถ้าผู้เล่นหน้าใหม่ต้องศึกษาให้ดีพอก่อน ครับ แล้วก็ไปซ้อมเล่นจนรู้สึกว่าตัวเองเล่นดีในระดับหนึ่งเริ่มต้นจากเล่น10ชนะ6ชนะ7แล้วเราค่อยไปเริ่มเล่นทัวร์นาเมนต์เล็กๆทำแบงค์โลขึ้นมาเอาเงินตรงเนี้ยมาตกแต่งผมไม่แนะนำให้เอาเงินเก็บหรือเงินรายได้ประจำมาเล่น ผมมองว่ามันอาจทำให้ชี อัน วิต นั้น ลำ จะ บาก เข้าขายการพนันทันที ใช่ผมมองว่าถ้าเราไปฝึกซ้อมเพราะเดี๋ยวนี้มันออนไลน์มันมีเล่นไม่ได้เสียตังค์ก็ได้ แค่ฝึกซ้อมรู้สึกว่าเราแม่นวิธีการคิดวิธีการเบ็ดวิธีการอ่านไพ่ผมมองว่าแล้วพอหลังจากนั้นคุณค่อยไต่ระดับ เริ่มไปเล่นทัวร์นาเมนต์จริงจังเริ่มจากรายการเล็ก ครับ ๆ แล้วก็ปั้นแบงค์โลขึ้นมา ผมว่ามันดีกว่า จริงๆผมก็คิดคล้ายๆกันคือตอนที่ผมอย่างไป WSOP ครับ อย่างเงี้ยคือก็จะตั้งงบไว้เลยว่าเราจะเล่นเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าหมดนี่ก็หยุด ครับ ไม่งั้นแล้วมันจะกลายเป็นอันเนี้ยมันจะเข้าขายการพนันถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราไม่ ใช่ครับ เราไม่ควบคุม ครับ มันนะ มันจะเลยเถิดไปเรื่อย ฮะ ครับ แล้วในแง่ของการสมมุติบางคนอาจจะวางเป้าที่จะเป็นนักโป๊กเกอร์อาชีพเลยล่ะฮะ ครับ เขามีอะไรที่ต้องเพิ่มเติมมากไปกว่านั้น ถ้าอย่าง ไหม นั้น ฮะ คุณต้องฝึกฝนต้องผมว่าภายในปี2 ปี คุณไม่สามารถจะเป็นนักโป๊กเกอร์อาชีพได้ คุณต้องสละเวลามันเหมือน คุณเป็นนักกีฬาโอลิมปิก หรือเป็นนักกีฬาระดับโลก อืม คุณคงไม่มีทางใช้เวลาปี2 ปีไต่ระดับขึ้นมาได้ คุณจะต้องมีเวลา คุณจะต้องทุ่มเท คุณต้องแบ่งเวลาให้มันเหมาะสม แล้วก็มีแบงค์โลที่ดี อืม ถ้าคุณอยากไปตรงนั้นจริง คุณต้องเสียสละทุกอย่างเลยครับ เพราะนักกีฬาระดับโลกเนี่ย ไม่มีใครที่แบบฝึกได้ปี2 ปีแล้วมาเป็นระดับโลก มันอยู่ที่ใจคุณว่าคุณอยากไปถึงตรงนั้นหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่าคนไทยทำได้ครับ ในอนาคตอันใกล้นี้มีแผนจะไปแข่งขันโป๊กเกอร์ทัวร์ไหนที่ไหนบ้างครับ น่าจะแข่ง APT ที่ไต้หวัน ไต้หวันครับ แล้วก็ไปต่อที่ฟิลิปปินส์ ครับ ผมมองว่าหนึ่งเรื่องมันขึ้นเงินรางวัลมันเล้าใจ เพราะว่าที่ฟิลิปปินส์เขาค่าสมัครเมนอีเวนต์ประมาณ100,000 ครับ ผมมองว่าค่าสมัครเมนอีเวนต์100,000ในเอเชีย ผมว่ามันสูงมากนะครับ นั่นน่ะสิครับใช่ครับ ถ้าเป็นอย่างพวกเป็นยุโรปอเมริกา ผมยังมองว่ายังเรื่องปกติยังเป็นอีเวนต์บางรายการก็ 5,000 US ครับ แต่เมืองไทยเป็นอีเวนต์ไม่มีครับที่ราคาแพงกว่านี้ปกติก็อยู่ประมาณสัก 50,000 60,000 70,000 ครับ ครับผมมองว่าที่นู่นน่าสนใจ ผมว่าน่าจะ มันจะทำให้เงินรางวัลก็จะสูงไปด้วย ใช่ครับ นะฮะ มันคุ้มกับการที่เราไปเหนื่อยกับการลงทุนมากกว่า โอเค ถ้าเล่นเป็นอีเวนต์นะครับ ครับ เพราะว่าเรามาจากไฮโรลเลอร์ด้วยนะเล่นเมนอีเวนต์ทีก็อยากให้คุ้มค่าหน่อย ใช่ ไหม ครั ฮะ บ ถ้าตอนนี้เราคิดว่าเราเล่นเป็นอีเวนต์เหมือนที่ป๋าบอกครับ ครับ ซื้อตั๋วเข้าไปสวนสนุก อ่าใช่ เพียงแค่ซื้อตั๋วแล้วเราอยู่หลายวันหน่อยสวนสนุกวันนี้เล่นแค่หลายชั่วโมงก็ออกมาแล้ว ใช่แป๊บเดียวเองฮะ นี่เราถ้าโชคดีอยู่4 วันคุ้มเลยครับ ก็จริง ครับ อันนี้เป็นมุมมองจากคนที่เล่นไฮโรลเลอร์ที่สตาร์ทที่1 ล้านนะฮะดังนั้นเนี่ยเมนอีเวนต์100,000มันเลยแบบถูกมาก แต่ตอนนี้ ะ กลับมาเปลี่ยนใจเล่นเมนอีเวนต์ โอเคฮะแล้วมีโปรเจกต์อะไรที่อันนี้เป็นโปรเจกต์ส่วนตัวของเฮียจัวเองที่กำลังจะทำอยากจะอันนี้เป็นช่วงขายของฮะอยากจะฝาก ช่วงขาย ร้าน ของ ฮะเต็มที่ จ เลย ริงๆ ฮะ แล้วอพาร์ตเมนต์ผมก็คนเต็มอยู่แล้วก็มีแค่ ไม่รู้จะขายอะไร มีแค่สนามบอลก็จริง ๆ มันก็เกือบเต็มอยู่แล้ว แต่ก็ดีครับถ้ามีโอกาสก็ไปอุดหนุนกัน นะครับ ที่สุขุมวิท101 ดียังไงฮะสนามนี้มีกี่สนามฮะไปถึง คือมี2 สนามครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทำหลังคาไว้ก็เหมือนไปรีแลกซ์ไปพบปะสังสรรค์มากกว่า อันนี้มีหลังคาหรือไม่มีนะฮะ ไม่มีครับ ไม่มีหลังคา จริง ๆ ตอนผมทำไว้อะผมกะทำไว้เพื่อไม่ให้ที่ดินมันว่างเปล่า โอเค เพราะสุดท้ายแล้ว ผมว่าดีกว่าปลูกกล้วยฮะปลูกกล้วยนี่ดูไม่สวยฮะอันนี้เป็นสนามบอลที่ ใช่ค ใช้ รับ ประโยช ใช่ น์จริงฮะ มันมีรายได้ ครับ ทุกเดือน ครับ แต่ว่าผมว่าถ้าลงทุนระยะยาวที่ดินเรายังขายไม่ได้มันก็มีรายได้ทุกเดือน อืม
แต่จริงๆผมกะตอนนั้นผมกะทำคอนโดทำต่อแล้วพอดีช่วงจังหวะโควิด ผมก็เลยว่ามันแล้วยิ่งตอนนี้มันไม่ไหวจริงเพราะอสังหามันดาวน์ลงมาเยอะมาก โอเค ก็กะว่าช่างมันยังขายไม่ที่ดินไม่ได้เราก็ ครับ ทำสนามบอลเป็นรายรับไปก่อน โอเค ครับ ครับโอ้โหวันนี้เราก็ได้ฟังมุมมองมากมาย อันนี้คือถือได้ว่าเป็นตัวแทนของนักโป๊กเกอร์สายโอ d สกู l จริงๆนะ ครั ฮะ บ ก็ขอบคุณมากที่มาแชร์ประสบการณ์ให้เรา ครับ ได้ฟังกันแล้วก็ ได้ครับ ผมว่าเราน่าจะได้เจอกันที่ APT ไต้หวัน ได้ครับ นะฮะหวังว่าจะไปขอวิชาจากเฮียจัว โอ้ ที่นั่น ยิน อีก ดี ที เลยครับ ห บ นึ่ง อก เจอ ให้ กัน ติ่งให้ป๋าเข้าอินมันนี่อย่างเดียวก็พอ โอเค ครับ เจอกันบน Final Table ได้ครับ สักทัวร์หนึ่งแล้วกันนะ ได้ครับ แล้วก็วันนี้ก็อย่างที่ได้ทราบกันไปนะฮะเราได้เรียนรู้ประสบการณ์ที่สำคัญของมุมมองของนักโป๊กเกอร์ที่เป็น old school นะครับหลายอย่างผมเชื่อว่านักโป๊กเกอร์รุ่นใหม่ๆ ที่อาจจะมาสายแบบ GTO จ๋าๆเลยอย่างเงี้ยก็อาจจะเอาประสบการณ์อีกแบบหนึ่งไปปรับใช้เพราะในที่สุดแล้วผมว่ามันมีข้อดีข้อเสียทั้งสองด้านนะฮะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักโป๊กเกอร์มือใหม่ทุกคนหวังว่าจะเดินตามทางของเฮียจัวแล้วก็ประสบความสำเร็จเช่นนี้ติดตามเทน่าตักทอล์กตอนต่อไปนะครับว่าเราจะได้คุยกับใครกันอีกสำหรับวันนี้ขอบคุณเฮียจัวครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชม สวัสดี นะ ค ค รั รับ บ